สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับใครลงทะเบียน AI Pass แล้วบ้างครับยกมือขึ้นคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะใน YouTube ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นโครงการนะฮะที่ทำให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะท่านชัยชนกชิดชอบยิ้มขึ้นมาแล้วนะฮะปลื้มสุดๆหลังยอดผู้ลงทะเบียนวันแรกนะครับบวกกันนะ500,000ใช่ไหมครับแต่ล่าสุดข้อมูลวันนี้ณเวลาประมาณสัก 14:15 น.ยอดผู้ลงทะเบียนสำเร็จอยู่ที่ประมาณ1 ล้านรายแล้วนะครับแต่ก็มีกูรูไอทีออกมาเตือนบอกว่าระวังข้อมูลส่วนตัวหลุดนะถ้าคุยอะไรล่อแหลมแล้วก็ตำรวจอาจจะมาเคาะที่ประตูบ้านนะแต่มีบางคนบอกว่าอย่าคิดมากสิเพราะข้อมูลส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนใบขับขี่ที่อยู่อ่ะมันหลุดไปตั้งนานแล้วแหละ แต่มันคนละกรณีกันนะครับคุณผู้ชมเพราะถ้าวันดีคือดีข้อมูลหรือว่าข้อความที่เราคุยกับ AI Pass TH เนี่ยมันย้อนกลับมาเล่นงานเราจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่าลืมนะครับว่า AI มันสามารถประมวลผลได้นะครับเราเป็นคนมีทัศนคติยังไงความชอบอะไรความสนใจยังไงหรือแม้กระทั่งจุดยืนทางการเมืองนี่คือ AI Pass ณตอนนี้รวมถึงประเด็นหัวสวก็ยังคงต้องติดตามโกงสอบท้องถิ่นก็ยังคงติดตามเปิดภาพมารายการภาพกว้างเมื่อสักครู่นี้คงเห็นแล้วนะแขกรับเชิญของผมหนึ่งท่านออกตัวชัดเจน ออกตัวชัดเจนว่าเดี๋ยวก่อนคุณเอาแต่ด่ารัฐบาลเฮ้ยคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะ4 เดือนกับการทำงานเนี่ยจริงๆคุณต้องให้เวลาเขานักธุรกิจท่านนี้เคยมารายการหลายรอบแล้วนะครับขอต้อนรับเลยนะครับคุณทอมเครือโสพลครับสวัสดีครับคุณทอมครับออกตัวเลย ออกตัวอย่างนี้เลยสายมือของผมครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกาอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับทำไมเสียงต้องทุ้มขนาดเนี้ยไม่มีคนบอกว่าผมเสียงแหลมแล้วจริงก็แบบเป็นร็อกเกอร์ไปหน่อยลงหน่อยดิทินเสียงแหลมไปหรือเปล่าพี่ว่าไม่นะเหรอฮะคุณทอมแหลมกับผมป่ะผมว่าผมแหลมกว่านะเหรอฮะแต่คุณทอมแหลมเพราะอะไรเพราะว่าเชียร์รัฐบาลสุดไม่ใช่ประตูป่ะครับเพราะผมเป็นคนธรรมชาติผมไม่ต้องเปลี่ยนเสียงเพื่อให้ประชาชนชอบผมหรอกนั่นไงแต่ขอให้รัฐบาลชอบคนอย่างเดียวใช่ไหมไม่เกี่ยวผมไม่จำเป็นต้องให้ใครชอบผมเลยผมต้องการคนเดียวให้ชอบผมภรรยาโอเคคุณทอมเอาเรื่องของ AI Pass ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์โก้เอาอย่างนี้เป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะครับเขาบอกเป็นมหากาพย์นะฮะแต่ตอนนี้มันก็ลอนช์แล้วครับให้ลงทะเบียนแล้วนะฮะจาก5 ล้านคนใช่ไหมตอนนี้ลงทะเบียนประมาณล้านกว่าคนแล้วนะครับคนที่ยิ้มแก้มปรีแน่นอนท่านรัฐมนตรีดีนะครับท่านชัยชนกชิดชอบนะฮะหลังยอดผู้ลงทะเบียนล้านกว่านะครับแต่ความปราบปลื้มนี้ส่งตรงไปถึงประเทศออสเตรเลียที่ท่านนายกอนุทินอยู่นะครับท่านก็ได้ตอบกลับเลยนะตอบกลับกลุ่มคนที่คอยวิจารณ์โครงการนี้อย่างเจ็บแสบว่าหากโครงการนี้มันโทษนะฮะเฮงกระบวยยอดคนเข้ามาใช้งานคงไม่ถล่มทลายจนเกือบล่มขนาดนี้ท่านนายกบอกแบบนี้เอาจริงๆไม่รู้นะฮะว่ามันเยอะหรือน้อย2 วันผ่านไปยอดอยู่ประมาณล้านคนอันนี้ในมุมของคุณทอมนี่คือประสบความสำเร็จไหมนักธุรกิจมองโครงการนี้ผมมองอย่างนี้ดีกว่าเราอยู่ในประเทศนะครับที่หาสิ่งลบจากสิ่งบวกได้ตลอดจริงๆมันเป็นอันนี้คือสิ่งบวกฮะแล้วเอาให้แฟร์นะเอาให้แฟร์รัฐบาลอื่นเนี่ยชอบแจกตังค์เอาไป300ใจเย็น300 500คือไม่สอนให้คนตกปลาเลยครับแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้แจกเงินนะเขาแจกความรู้เขาแจกสิ่งที่โลกเราต้องไปผจญคือ AI นะครับสิ่งที่ THAI กำลังแจกให้เนี่ยคือให้คนระดับล่างได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ AI ที่เราต้องรับกันนะว่ามันจะมีบทบาทสำคัญกับเรามากเขาไม่ได้เอาเงินรัฐเนี่ยอยู่ดีเปิดให้แจก300 บาท500 บาทแล้วเงินนี้เวลาแจกแล้วไปไหนก็ไปอยู่กับเจ้าสัวหมดไปซื้อของที่ร้านชำหมดแต่เนี่ยเขาแจกความรู้เขาสอนให้คนตกปลาแต่ก็ยังไงก็ต้องหาวิธีด่าจนได้ปัญหาไม่ใช่อยู่ตรงการที่มี THAI ให้คนไทยได้ความรู้ปัญหาเรื่องนี้คือวิธีที่โครงการนี้มันเกิดขึ้นมากำลังจะบอกอันนี้พี่ไม่เถียงนะโดยที่วิธีนี้
ก็ไปตรวจสอบใช่ไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการโกงกินมีการหัวมีอะไรกันหรือเปล่าอันนี้มันต้องแบ่งเรื่องให้ถูกก่อนระบบการบิดเพื่อจะแจกอันนี้อาจจะมีปัญหาอันนี้ไม่มีอันนี้ก็ยังอยู่ในคดีอนุทินก็พูดตลอดท่านนายกก็พูดตลอดถ้ามีข้อมูลจริงมีอะไรจริงก็เอากันเต็มที่แต่เราอย่าไปลืมสิว่าไอ้สิ่งที่เราแจกออกไปเนี่ยดีกว่าแจกเงินแล้วคนไทยเอาไปละลายน้ำไหมเพราะอันนี้เขาแจกความรู้เขาแจกอนาคตให้เยาวชนเขาแจกอนาคตให้กับเด็กทุกคนในห้องนี้เมื่อกี้พี่ก็ถามทินถามใช่ไหมในห้องนี้ใครลง AI แล้วเนี่ยมียกมือยกนี่1 2 3ยกมือทุกคนพี่อายุ60แล้วพี่ยังลงเลยงั้นพี่ถึงอยากให้คนไทยแบ่งให้ถูกอ่ะมันไม่มีอะไรในโลกนี้นะที่ดีไปหมดหรอกนะพระเยซูลงมาจากสวรรค์พรุ่งนี้นะก็มีคนด่านะแต่สุดท้ายแล้วเราด่าต้องด่าให้ถูกต้องถ้าจะด่าวิธีที่โครงการนี้มันเริ่มขึ้นมาไม่มีใครติก็ไปตรวจสอบไปทำให้ถูกต้องเสียก็นี่สิ่งที่เขาด่าคือตัวนี้ไงไม่ใช่ตอนนี้เขาด่าอะไรเดี๋ยวก็มีการข้อมูลรั่วเดี๋ยวก็มีอย่างงู้นอย่างนี้คือมันหา negative จาก positive ได้ตลอดไงทำไมเรามอง positive ง่ายๆจะเอารัฐบาลที่แจกตังค์ของทินนะเพื่อไปให้คนละลายน้ำแล้วเอาเงินนี้ไปให้ร้านฉ่ำเจ้าสัวหรือแจกของที่ให้ความรู้ของคน ทั้งอาจารย์โก้กับพี่เนี่ยเราเป็นอาจารย์ใช่ไหมเราสอนคนอาวุธที่คุณชัยชนกหรือ DE ทำออกมาเนี่ยคืออาวุธที่ให้คุณได้ความรู้งั้นพี่อยากให้มอง2เรื่องนี้ให้ถูกนะถ้าอยากติเรื่องวิธีทำติเลยก็คือให้แยกเรื่องนะให้แยกเรื่องแต่จะบอกว่าโครงการ THAI ไม่พี่จริงๆอยากให้มีโครงการอย่างนี้มากขึ้นนะจะเป็น THAI หรือจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่อง healthcare ให้คนไทยมีความรู้เนี่ยพี่ไม่ควรจะมีคนไทยคนไหนเถียงเลยแต่แจกปุ๊บก็เดี๋ยวโหข้อมูลคุณไหลเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่จริงหมดอันนี้ไม่จริงเดี๋ยวผมจะไล่ทีละประเด็นนะแต่ผมเข้าใจมุมของคุณทอมแล้วคุณทอมบอกว่าเฮ้ยอะไรวิธีการนะที่ได้มาซึ่งโครงการอันเนี้ยคุณจะวิพากษ์วิจารณ์คุณก็จัดไปนะอาจารย์โก้แต่โครงการตัวมันเองเนี่ยมันมีประโยชน์อาจารย์โก้มองตรงนี้ยังไงในสิ่งที่คุณทอมพูดคือผมเห็นด้วยกับคุณทอมที่พูดว่ามันดีกว่าแจกเงินที่สุดท้ายแล้วมันก็ละลายน้ำไปให้เจ้าสัวใช่ไหมครับแล้วก็บังเอิญรัฐบาลของประเทศไทยชอบแจกเงินกันรัฐบาลที่แล้วก็แจกผ่าน Digital Wallet รัฐบาลนี้ก็แจกผ่านไทยช่วยไทย plus รัฐบาลที่แล้วก็กู้มาแจกรัฐบาลนี้ก็กู้มาแจกเพราะฉะนั้นก็ทุกรัฐบาลนั่นแหละเอาเงินละลายน้ำให้เจ้าสัวหมดทีนี้มาพูดถึงเรื่องโครงการ THAI Passport นะครับก็คือว่าจุดประสงค์มันดีแต่ประเด็นก็คือยกตัวอย่างนะครับดูข่าวเช้านี้ทั้งวันก็มีการรายงานว่า TOR ของโครงการเนี้ยข้อ 2.2 ระบุว่าข้อมูลของประชาชนนะครับจะอยู่ในประเทศไทยและได้รับการประมวลในประเทศไทยเพื่อที่จะปกป้องความมั่นคงของประชาชนชาวไทยแต่ละคนซึ่งความมั่นคงของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยหน้าที่ของรัฐบาลก็คือต้องปกป้องต้องคุ้มครองนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐบาลเขาต้องปกป้องคุ้มครองเราแต่นะครับพอไปจดทะเบียนเสร็จตามรายงานข่าวนะครับก็พบว่าถ้าจะลงโปรแกรมเนี้ยโครงการเนี้ยเขาจะเอาข้อมูลของเราไปประมวลที่ต่างประเทศก็ไม่เป็นไปตามTOR แล้วแค่นี้ก็ผิดแล้ว 2.2 แค่นี้ก็ผิดแล้วนะครับและการเอาข้อมูลของเรานี่ไปประมวลที่ต่างประเทศนั้นมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับข้อเสียก็คือนะครับความมั่นคงทางข้อมูลส่วนตัวของเราไปอยู่ที่ต่างชาติเขาสามารถทำอะไรได้บ้างสามารถทำได้2 อย่างนะครับไม่ได้บอกว่าเขาจะทำแต่มันเป็นการเปิดโอกาสให้เขาทำอย่างแรกก็คือเขาเอาข้อมูลวิเคราะห์ประมวลมาแล้วก็ให้ธุรกิจให้แบรนด์นั้นทำมาร์เก็ตติ้งทำโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้เรานั้นหลงไปซื้อของต่างๆนานาที่เขาขายข้อมูลให้ประมวลข้อมูลให้1 2ก็คือรัฐบาลของประเทศนั้นๆสามารถเอาข้อมูลของเราไปประมวลใช้ AI แล้วก็ใช้ข้อมูลตรงเนี้ยหันกลับมาล้างสมองของพวกเราไม่ว่าจะเป็นอเจนดาทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับมันสามารถที่จะเอาข้อมูลกลับมาทิ่มแทงคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สังคมเป็นห่วงนะครับวงการ AI ก็เป็นห่วงคนวิเคราะห์ก็เป็นห่วงก็คือว่าเรานะครับความมั่นคงทางข้อมูลส่วนตัวของเรามันจะหลุดหายไปกับโครงการอันนี้ทั้งที่ใน TOR บอกว่าจะไม่หลุดหายไปแต่พอมาทำจริงแล้วมันจะหลุดหายไปอันเนี้ยมันก็กลายเป็นประเด็นอะไรคุณทอมนี่ไงก็เล่น Facebook ป่ะเล่นกับเล่น Instagram ป่ะเล่นกับเล่น TikTok ป่ะถูกต้องครับข้อมูลคุณไปอยู่ที่ไหนข้อมูลของผมไปอยู่ที่ Facebook Instagram แต่อยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ใช้อะไรอย่างที่โก้พูดเลยเขาก็ใช้มา target marketing อยู่ถูกต้องครับงั้นจริงๆแล้วไอ้เรื่องข้อมูลไหลออกไปเนี่ยวันนี้ถ้าคุณเล่น Facebook Instagram TikTok ทุ
ทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์โก้พูดเนี่ยไม่ต้องมา THAI หรอกวันนี้ข้อมูลคนไทยเนี่ย มันก็ไปแล้ว อันนี้แต่ไม่ได้เถียงโก้อะว่าถ้าทีวามันเขียนอย่างนั้นใช่ไหมก็มาติเรื่องนี้สิก็ไม่ได้ ก็เนี่ยเขากำลังจะติเรื่องนี้ ก็ติไงแต่ความหมายคือว่าอย่าไปลืมว่าอย่างน้อยรัฐบาลเนี้ยเขาแจกความรู้ให้กับคนไทยนะถ้ามีปัญหาเรื่องทีวาก็เราก็มาคอมเมนต์กันว่าก็ถามท่านรัฐมนตรีดีตอนนั้นเราถามคนถามกันพร้อมกันเลยก็ได้นะแล้วจะป้องกันยังไงเพื่อให้ตรงกับทีวาแต่ก็ต้องเข้าใจว่าไออินจินของ AI อันเนี้ยมันไม่ใช่คนไทยสร้างขึ้นมามันเป็นอินจินที่เราไปซื้อมาจากบริษัทฝรั่งอยู่แล้วนะและบริษัทพวกนี้เขาก็มี PDPA ของเขาเพราะว่าถ้าเขาทำของคนไทยหลุดนะทั่วโลกเนี่ยต้องโจมตีเขานะจะเป็น Chat GPT จะเป็น Claude จะเป็นอะไรพวกนี้งั้นความปลอดภัยเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพราะบริษัทพวกนี้เขาก็ไม่ risk หรอกที่ใช้ประเทศเล็กๆอย่างเมืองไทยประเทศหนึ่งเนี่ยทำให้เขาเสียหายธุรกิจเป็นหมื่นล้านแต่ประเด็นคือมันไปฝืนข้อ ที่ไม่เถียง TOR 2.2 ก็พี่ถึงบอกไงงั้นเราติสิ่งที่ถูกต้องไง งั้นเราต้องพุ่งเป้าไปที่ ถูกต้อง TOR ว่าไม่ทำตาม TOR ก็ถ้าไม่ทำตามก็ต้องไปถามท่านรัฐมนตรี โอเค ว่าแล้วจะทำตามยังไงแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเพราะข้อนี้ทั้งโครงการเสียหมดพี่ไม่เห็นด้วยไง โอเคอ่ะคุณอาจารย์ ประ โกนิดเดียว เด็นที่คุณทอมพูดถูกต้องนะครับว่าเวลาเราลง Facebook Twitter อะไรก็แล้วแต่เราก็ให้ข้อมูล แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าอันนั้นข้อมูลที่เรายินยอมด้วยตัวเราเอง เรารู้เองเราสมัครเข้าไปเองนะครับเพื่อที่จะโอเคแลกเปลี่ยนการใช้แพลตฟอร์มนั้นเอาข้อมูลไป เราก็รู้ว่าเขาจะใช้ข้อมูลทำอะไรเรารับได้ แต่เองนั่นแหละทุกคนณตอนนี้เห็นด้วยนะครับก็คือว่าปัญหาคือ TOR เขียนว่าแบบหนึ่งและคนไปสมัครถ้าเข้าใจว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาที่ ไม่เถียงนะพี่ต้องบอกว่า โอเค เวลาติเนี่ยใช่ไหมหรือเวลาจะว่ารัฐบาลเนี่ยว่าให้ตรงจุด ให้ตรงจุดนะ เพราะมันกลายเป็นว่าทั้งโครงการเลวก็ ไม่อันนี้เขาพินพอยต์ไปจุดนี้เลย ก็ถ้า ไง พินพอยต์นนทีก็ชัดเจนมากและอีกอย่างนึงนะก็เหมือนกับที่เขาให้ลงทะเบียนเพราะอะไรก็เหมือนกับเวลาเราเข้า Facebook เราต้องทำอะไรลงทะเบียน ครับ เราจะเข้า TikTok เราต้องลงทะเบียนก็แปลคนที่ลงเนี่ยยินดีไม่พี่ไม่เห็นคุณชัยชโรกนะเอาปืนมาจ่อหัวใครเลยนะเดี๋ยวพูดเรื่องปืนหน่อยนะไม่เอาปืนมาจ่อหัวใครบอกคุณต้องลงนะแต่อย่างกับน้องๆที่ลงเมื่อกี้เขาลงเพราะเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้ความรู้แต่เขาเข้าใจว่าข้อมูลเขาจะไม่ถูกนำไปใช้ที่ต่างประเทศไงเพราะมันมี TOR เขียนอยู่อย่างนี้พบอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับนิดเดียวดร.การดีเลียวไพโรจน์นะฮะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องถึงเงื่อนไขการใช้งานนะครับที่บังคับให้ผู้ใช้ต้องยินยอมส่งข้อมูลไปประมวลผลยังเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศซึ่งมองว่ามันขัดกับขอบเขตงานหรือ TOR ข้อ 2.2 ไงที่กำหนดให้ต้องประมวลผลภายในประเทศตกลงรัฐบาลบอกแล้วใช่ไหมรัฐบาลบอกแล้วว่าน้องในรายการเนี่ยไปลงทะเบียนเนี่ยข้อมูลต้องส่งไปต่างประเทศเขาบอกเลยมาก่อนลงทะเบียนเนี่ยใช่มันเขียนไงว่าต้องยินยอมให้ส่งข้อมูลไปเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศรัฐบาลเขาไม่ได้ปกปิดนี่เขาก็บอกว่าแต่มันก็เลยมันขัดกับTORยังไม่ได้เถียงอ่ะเอาทีละเรื่องสิครับเอาเรื่องขัดกับTORก่อนนะเห็นด้วยก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้ใช่เพราะมันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ขัดกับTORนะมันมีตั้งหลายเรื่องที่ขัดกับTORอันนี้เราเลยวางไว้ก่อนแต่ถ้าทินบอกว่าประชาชนไม่รู้เมื่อกี้โก้บอกว่าเวลาเราเข้า Facebook เรายินยอมถูกต้องไหมอันนี้เขาบอกเลยว่าตกลงคุณจะมาสมัครเนี่ยคุณยินยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นไหมรัฐบาลเขาไม่ได้ปกปิดนะขัดกับTORไหมก็ถ้าขัดจริงก็ขัดก็เราก็ไปโจมตีเรื่องนี้แต่ตอนนี้ที่เรากำลังโจมตีคือว่าคนไม่รู้ว่าข้อมูลจะรั่วไหลออกไปก็ทินอ่านเองเนี่ยรัฐบาลบอกแล้วคุณการดีก็พูดเองเลยว่ารู้แล้วว่าจะส่งข้อมูลประเด็นนี้น่าสนใจมากเรามีข้อเท็จจริงอยู่2ข้อเท็จจริง TOR ข้อเท็จจริง TOR บอกว่าทำไม่ได้นั่นคือข้อเท็จจริงแล้วรัฐบาลเมื่อคืนนี้บอกว่าข้อมูลงั้นคุณก็มีสิทธิ์เลยก็อย่าสมัครเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริง2ข้อเท็จจริงมารวมกันเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วใครเป็นคนบริหารงานนี้ทำไมคุณมีข้อเท็จจริงที่คานกัน2 อันมันทำให้เราประชาชนไม่เชื่อมั่นและไม่ไว้วางใจในการบริหารงานของกระทรวงเชื่อมั่นไปแล้วอะล้านโอเคแล้วอีก4 ล้านคนก็จะเชื่อมั่นเอาอย่างนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเขาบอกล้านคนเชื่อมั่นแต่มีบางคนพิมพ์มาล้านคนสมัครนี่เป็นบอทหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นบอทหรือเปล่านี่น้องเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ยน้องไม่ได้บอทนี่ตัวจริงอย่างนี้คุณทอมรู้ไหมฮะว่าโดยข้อนี้แหละที่บอกต้องยินยอมส่งข้อมูลไปเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศทำให้น้องบางคนในทีมเนี่ยไม่สมัครนะตัดสินใจไม่สมัครนะเพราะเขากังวลเหมือนกันนะครับและที่ดีที่สุดของเราจะคือเป็นสิทธิ์ของคุณโอเคนอกเหนือจากประเด็นนี้คุณดีกว่ารัฐบาลไม่บอกไหมว่าว่าให้แฟร์นะดีกว่ารัฐบาลไม่บอกไหมเขาบอกเลยเขาไม่ได้โกหกคุณเขาบอกว่าถ้าอ่านอีกทีสิ
เขียนว่าอะไรนะ นี่เขาบอกว่าต้องยินยอมส่งข้อมูลไปประมวลผลอย่างเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ จะเลวกว่ามาถ้ารัฐบาลไม่พูดเลยอ่ะ คือมันจะต้องมีใครโกหกเพราะว่า TOR บอกแบบหนึ่งและตอนนี้ก็บอกอีกแบบหนึ่ง เอาอย่าง นี้ นี้ โกหก เอาอย่างนี้โกหกไม่โกหกไม่รู้อาจารย์ ไม่ โกหก รัฐบาลไม่โกหก คุณทอม แล้วไง คุณทอมผมต้องพัก ผมต้องพักแล้วทีมมาบอกจะตำหนิผมละพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับติดตามนอกเหนือจากประเด็นนี้นะฮะยังมีประเด็นที่มีการออกมาโพสต์บอกว่าเริ่มมีเอเจนซี่ติดต่องานให้รีวิว AI Passport แล้วอ้าวนี่คุณทอมไม่ต้องรีวิวนะคุณทอมพูดเลยนะว่า AI Passport มันมีข้อดีอยู่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน โดยการสนับสนุนสินค้าจากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนือง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ใครนะ ดอลลาร์ใช่ไหม กลับกันมาครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงนะฮะยังอยู่กับคุณทอมและอาจารย์โก้นะครับพูดถึง AI Pass นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังมีประเด็นเรื่องหูสวอีกนะ ได้ครับ มีประเด็นโกงสอบอีกนะ คุณทอมไหนๆมาทั้งทีแล้วมีแต่คนบอกว่านี่ไงนายแบกรัฐบาลมาแล้ว ไม่รอเพราะเอาใหม่เลยนะ เดี๋ยวขอตั้งให้ถูกต้องก่อนเลยนะ คนถามว่า ครับ ทำไมพี่ถึงหนึ่งพี่ไม่มีอะไรกับภูมิใจไทยเลยนะอินอแฟนอ่ะสักคนในพักภูมิใจไทยเนี่ยไม่ชอบพี่เยอะมากนะอาจจะดูจากตอนที่พี่เคยไปปล่อยข่าววันหนึ่งอ่ะที่บอกมีการนัดกันระหว่าง นัดเจอกัน พักภูมิใจไทยออกมาด่าพี่ทันทีเลยนะว่าคุณทอมไม่ได้พูดแทนรับเลยถูกต้องเลยพี่ไม่เคยพูดแทนพรรคภูมิใจไทยเลย แล้วคนในภูมิใจไทยก็ไม่ชอบพี่เยอะมากแต่ที่พี่มาพูดเนี่ยคืออะไรบางทีมันต้องมีแฟนเกิดขึ้นมากเพราะพี่เห็นรายการทุกรายการน่ะ ครับ มีแต่ด่า คุณทอมครับรายการถกไม่เถียงเราพยายามเชิญคนของรัฐบาลมาอย่างสุดความสามารถในทุกๆมิติมากนะครับแต่พบกับความยากลำบากมาก เหรอก็ ล่าสุดก็คือมีท่าน ท่านสุประชัยมานี่ ท่านสุประชัยใจสมุทรใช่ แต่กว่าที่ท่านจะมีคิวว่างให้ได้นะครับคุณ ก็ ทอม เขาบริหารประเทศอยู่อะ อ๋อ คุณใจ เดี๋ยวก่อน คุณใจเขามาออกรายการเหรอ นั่นไง ควรจะมองกลับนะ นั่นไง ที่เขาไม่มาเนี่ยเพราะเขาบริหารประเทศชาติอยู่ เหรอ เขาไม่ได้เป็นใหญ่ แต่นั้นนะก็ เขา ส่ง ไม่ได้ มา เป็น สักคนหรือโฆษกหรือใครก็ได้ที่มาแบบอย่างน้อย คือ มาสื่อสาร คุณ กับชาวบ้านนั่น พี่ คือ อ่ะ นั่นคือการบริหารประเทศเช่นเดียวกันนะการสื่อสารใช่ไหมฮะอาจารย์โก้ เขาก็สื่อสาร กับประชาชนอ่ะ เขาก็สื่อสาร ถ้ามีเซสชั่นให้ร้องเพลงก็อาจจะมา อ๋อโอเค เขาก็เนี่ยมาเนี่ยคือเนี่ยนิสัยคนไทยไงเน็บให้แฟนร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยได้ไหม ยังไงฮะ คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายก ครับ เขาไปงานอาทิตย์นะไปงานที่ประเทศจีนรัฐบาลจีนบอกว่าขอร้องเพลงให้หน่อยได้ไหม ครับ จะให้เขาบอกว่าโนเหรอ ครับ หรือเขาไปงานนู้นงานเนี้ยทุกคนรู้หมดว่าคุณอนุทินเนี่ย เล่ มี นดนตรี อัจฉริยะเรื่องเล่นดนตรี มันเสียหายตรงไหนอ่ะ คุณทอม เออ ผมเป็นหนึ่งคนนะที่ชื่นชมนายกในการใช้ศิลปะ เรื่องของเพลงเรื่องของการแสดงแบบเนี้ยเป็นตัวเชื่อม diplomatic ดี relations อันเนี้ย ใช่ นึกออกว่า
ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชมนะ โอเค ผมเคยพูดในรายการใช่ไหมตัวที่ชมนะ ใช่ เพราะว่ามันเป็นการ open doors ถูกต้อง การสร้างความสัมพันธ์ อันนี้ผมชมท่าน โอเค ในประเด็นนี้ แล้วจะได้ แต่มีหลายคนบอกว่าท่านมัวแต่ร้องเพลงไง ไม่ แล้วเวลามีปัญหาทำไมไม่มาจัดการบริหารประเทศ คือพี่นึงบอกกันว่าศิลปะในการเจรจา อันนี้โก้ก็รู้ดี ครับผม ศิลปะในการที่จะทำให้คน comfortable กับเราเนี่ยการร้องเพลงการพูด Ronald Reagan ประธานาธิบดีที่คนอเมริกาให้เกียรติมากที่สุด ทุกที่ที่เข้าไปเขาจะพูดโจ๊กหมดเลย he starts off with a joke เพราะเป็นนิสัยของเขา ครับตลก การที่คุณอนุทินเขาร้องเพลงเนี่ยพี่ต้องบอกว่าคือไม่มีอะไรจะด่าเขาแล้วใช่ไหมถึงต้องมาด่าเรื่องเขาร้องเพลงเนี่ยคือด่าสิแต่หาเรื่องอะไรที่มันด่าที่มัน ที่ไม่ที่มันมีผลประโยชน์กับปากท้องคุณอนุทินร้องเพลงเนี่ยมันทำให้ปากท้องประชาชนลำบากหรือดีขึ้นไหมด่าสิพี่ไม่ได้บอกไม่ให้ด่าท่านนายกนะแต่ด่าที่มันเรื่องที่มีสาระหน่อยได้ไหม โอเค อย่างเรื่องนี้ทีโอวาเนี่ยด่าเรื่องทีโอวาด่าไปเลย ได้งั้นอาจารย์โก้เชิญฮะอาจารย์โก้ ขอ2ประเด็นนะครับคุณทอมพูดประเด็นเรื่องคำว่าด่าใช่ไหมครับและมี fairness นะครับเรื่องแรกก็คือว่าผมว่าเอาคำว่าด่าออกไปเถอะไอ้คนที่จะด่ามีน้อยมากๆและผมก็เห็นด้วยว่าไม่ควรด่าไม่ควรหยาบคายมันไม่ได้ทำให้สังคมกระเทืองปัญญามันไม่ได้ทำให้ความรู้เราดีขึ้นมันไม่ได้ช่วยเหลือประเทศเพราะฉะนั้นเอาคำว่าด่าออกไป ใช้คำว่า แต่มีคนด่าจริงนะ แต่มีคนด่าจริงอันนี้ไม่เถียงมีคนด่าจริงอันนี้ไม่เถียง แต่ขอเสริมอาจารย์โก้อย่างหนึงขอบคุณมาก ครับ ติได้คอมเมนต์ได้แต่หยาบคายเนี่ย ครับ อันนี้โก้พูดถูกอย่าหยาบคาย แต่สิ่งที่ส่วนมากโดยเฉพาะนักวิเคราะห์หรือใครก็แล้วแต่ทำก็คือการวิเคราะห์วิ ไม่ จา เถี ร ยง ณ์จะแรงไม่แรงก็วิเคราะห์วิจารณ์แต่ทีนี้ทำไมเราต้องวิเคราะห์วิจารณ์ทำไมการวิเคราะห์วิจารณ์คือ fairness เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า fairness คืออะไรฝั่งหนึ่งเรามีรัฐบาลเรามีนายกรัฐมนตรีฝั่งนั้นอำนาจทหารอำนาจตำรวจอำนาจปืนอำนาจภาษีอำนาจเงินอำนาจกฎหมายอำนาจเต็มมืออำนาจล้นมืออีกฝั่งหนึ่งคือประชาชนจะเป็นนักวิเคราะห์จะเป็นแม่ค้าจะเป็นพ่อค้าเป็นประชาชนที่ไม่ได้มีอำนาจอะไรนอกจากการเข้าไปโหวต4 ปี1 ครั้งเพราะฉะนั้นในเมื่ออำนาจมันล้นมือนะครับในเมื่ออำนาจของภาครัฐมันล้นมือเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาสในการ1ใช้อำนาจโดยไม่ชอบทำได้หรือ2ทุจริตได้ไม่ได้บอกว่าทุจริตแต่โอกาสมันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์วิจารณ์ทุกวันทุกเวลาก็เพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบสร้างความสมดุลทางอำนาจเพราะฉะนั้นเห็นด้วยไม่ควรด่าไม่ควรหยาบคาย แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขามันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่เราควรวิเคราะห์วิจารณ์ตั้งคำถามตรวจสอบนายกรัฐบาลตลอดเวลา แต่การที่เห็นด้วยทุกอย่างแล้วก็ขอฝากประชาชนทุกคนนะครับ เป็นสิทธิของคุณเลย ครับ แล้วคุณอนุทินเนี่ยให้แฟร์นะ โก้ก็รู้จักเขาดี ครับ นะเขาไม่หมายนะ เวลาคนจะวิเคราะห์หรือวิจารณ์เนี่ยแต่อย่างเมื่อกี้อาจารย์โก้ก็เหน็บขึ้นมาเองเรื่องร้องเพลง How does that มันเกี่ยวอะไรกับวิเคราะห์หรือวิจารณ์ อันนี้มันโจ๊กไงโจ๊ก ไม่ that's the whole point ถ้าจะวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์ให้ประชาชนได้ผลประโยชน์ โอเค แต่อยู่ดีๆมันจะมีอย่างเงี้ยร้องเพลงทำไมไม่อะไรเงี้ยมันเป็น silly comment อะที่มันไม่ทำให้ประชาชนหรือประเทศชาติเนี่ยเดินหน้าเลย โอเค ให้แฟร์นะ อย่างที่ทินพูดถูกต้อง ถ้านี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขา ก็ปล่อยเขาไป ใช่ไหมไอ้เรื่อง THA เมื่อกี้เราวิเคราะห์วิจารณ์ที่พี่บอกอ่ะควรจะวิเคราะห์ก่อนว่าตกลงการที่รัฐบาลแจกความรู้ให้ประชาชนเนี่ยดีหรือไม่ดี 2 ประเด็น ไม่เอาไปพี่เขาน่ะดีหรือไม่ดีการที่แจกความรู้ให้ประชาชนเอาตรงนี้ก่อนวิเคราะห์ตรงนี้ก่อน แจกความรู้ให้ประชาชนดี โอเคจบแต่วิธีทำอาจจะไม่ดี หรือข้อมูลไม่ชัดเจนอาจจะไม่ดี ก็ต้องวิเคราะห์กันพี่ก็เห็นด้วยไงพี่ก็วิเคราะห์เลยว่าการแจกความรู้ดีกว่าการแจกเงิน อันนี้โก้คงเห็นด้วย แล้วพี่ก็เห็นด้วยกับโก้ว่าแต่วิธีทำเนี่ยมันอาจจะมีการบกพร่องหรือปัญหา นี่คือการวิเคราะห์อะ โอเค แต่ไม่ใช่มันเน็บว่าดีแต่ร้องเพลง it makes no sense โอเค you're better than สองประเด็น that no I'm not better than that you are better I know you เป็นคนเก่ง สองประเด็น สองประเด็นอ่ะ สองประเด็นนะครับเรื่องร้องเพลงไม่ร้องเพลงเนี่ยนะครับคุณทอมก็เข้าใจ political satire political sarcasm สร้างความบันเทิงมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเพียงแต่ว่าบันเทิงกันไป เดี๋ยวจบรายการแล้วเราจะร้องเพลงอะไรกันใน3 คน เดี๋ยวมีแน่ อันนั้นก็ร้องเพลงกันไป อันนี้ผมไม่สามารถพูดแทนคนอื่นได้ถ้าคนอื่นเขาจะหยิบเรื่องร้องเพลงมากระหน่ำเลย ผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ที่ผมทำเมื่อกี้มันก็เป็น satire มันก็เป็น sarcasm ได้ บันเทิงกันไปวางไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องร้องเพลงเนี่ยมันสามารถที่จะวิเคราะห์มามีความสำคัญในการบริหารประเทศชาติได้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราดูบริบทของประเทศไทยณปัจจุบัน อันนี้คงไม่มีใครเถียงว่าประชาชนอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่เยอะแยะมากไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขเป็นห่วงเรื่องปากท้องเป็นห่วงเรื่องวิกฤตพลังงานวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการศึกษาวิกฤตในสังคมยิงกันยิงกราดไม่ยิงกราดเต็มไปหมดวิกฤตมันเต็มไปหมดประชาชนทุกข์ยากลำบากทีนี้ในฐานะรัฐบาลในฐานะนายกถ้าคุณเห็นสิ่งนี้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือบริหาร
ความรู้สึกของประชาชน บริหารความเชื่อมั่นของประชาชน เพราะฉะนั้นในเมื่อประชาชนเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้แต่นายกนั้นไปร้องเพลงซึ่งเห็นด้วยกับคุณทอมเป็น unique characteristic ของนายก และถ้ามันช่วยในการทูตได้ดีขึ้นทำไปเลยผมส่วนตัวไม่มีปัญหากับการร้องเพลงแต่ถ้าจะ make fun เล็กน้อยมันเป็นส่วนตัวแต่ในบริบททั้งหมดเนี่ยในเมื่อประชาชนเป็นแบบนี้และเห็นนายกร้องเพลงในหลายประเทศแน่นอนเขาจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเฮ้ยยังไงเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของนายกและรัฐบาลที่จะบริหารความรู้สึกของสังคมไม่เถียงแล้วพี่จะคอมเมนต์อย่างเดียวงั้นเราควรจะอธิบายให้ประชาชนฟังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระมาดูเรื่องที่เป็นวิกฤตจริงดีกว่าและพี่ก็อยากถามนะว่าวิกฤตทุกอย่างที่โก้พูดออกมาเนี่ยรัฐบาลเขาไม่พยายามแก้ไขตรงไหนเอาปากท้องประชาชนก่อนเราต้องรับนะว่าไอ้ไทยอะไรไทยช่วยไทยเนี่ยนะไทยช่วยไทย plus ใช่ไหม60-40พี่ว่าประชาชนส่วนมากเนี่ยแฮปปี้กับโครงการนี้นะคือไม่ได้แจกอย่างเดียวแต่ให้มีการแลกเปลี่ยนกันคือคุณที่จะซื้อผมไม่ได้คุณซื้อฟรี 100% นะแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนกันเขาไม่ได้เอาเงินไปผลาญเต็มที่แต่เขาก็มีโครงการนี้ออกมาทันทีหลังจากมีสงครามตะวันออกเกิดขึ้นใช่ไหมโดยที่สงครามอันนี้ให้แฟร์นะไม่มีใครกะว่าจะมีเลยนะแต่ตอนที่สงครามนี้เกิดขึ้นเนี่ยพี่เนี่ยเดาเลยนะว่าน้ำมันเนี่ยต้องไป 70-80 บาทเลยนะต่อเบโรเนี่ยคนจะเพราะพี่อยู่ในสายธุรกิจสายการบินไงเราเฮดกันชิบหายไว้ป่วงนะเพราะเราคิดว่าน้ำมันเนี่ยต้องไปแน่งั้นน้ำมันประเทศไทยต้องแพงแน่แต่ in all fairness เนี่ยเพราะเขาอันนี้ต้องชมท่านเอกนิติต้องชมกระทรวงการคลังต้องชมข้าราชการที่อย่างน้อยน้ำมันไทยเนี่ยมันไม่ไปไกลกว่าที่เราคิดนะเพราะเขาบริหารด้วยกองทุนนู้นกองทุนนี้มั่งไปกู้เงินมาให้เพื่อให้พลังงานของประชาชนเนี่ยไม่ลำบากขนาดนั้นนะนี่เรื่องพลังงานเรื่องกะปืนเนี่ยเห็นด้วยเลยและพี่ขอพูดให้ประชาชนฟังตอนนี้เลยนะคนที่ไม่เห็นด้วยเรื่องปืนมากที่สุดคือใครครับคืออนุทินเขาไม่ชอบเลยเคยมีคนหนึ่งบอกว่าจ้างคุณทอมไปล็อบบี้คุณอนุทินได้ไหมให้เปลี่ยนกฎในการที่ให้ออกไอ้ใบนะใบใบครอบครองใช่ไหมมันมีใบ2 ใบใบครอบครองกับใบพกพาป.12 ซึ่งไม่มีแล้วนี่ใช่ไหมไม่มีไงเพราะอนุทินหยุดไงใบครอบครองกับใบรู้ใช่ไหมไอ้ที่ออกมันเป็นแสนใบเนี่ยมาจากรัฐบาลใครมาจากรัฐบาลบิ๊กตู่ตอนนั้นแจกกันแหลกเลยปืนที่มีในประเทศไทยเยอะได้มากเนี่ยกลับไปเช็คว่ามาจากช่วงใครแต่ใบอนุญาตในการขายปืนร้านขายปืนมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในยุคใครฮะยุครัฐบาลยุคบิ๊กตู่ไปเช็คเลยไม่นะผมว่าน่าจะเป็นยุคของท่านพี่ให้เลขเลยก็ได้ท่านคุณพ่อนะฮะท่านคุณพ่อท่านอนุทินคุณพ่อเนี่ยเป็นคนริเริ่มตอนนั้นออกมา500 ใบออกมา500-600 ใบแค่นั้นเนี่ยอนุญาตขายนะใบอนุญาตขายนะขายปืนพอมารัฐบาลคุณบิ๊กตู่ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นแสนล้านกระบอกเลยคนที่ริเริ่มให้ขายได้เนี่ยไม่เถียงว่าเป็นพ่อคุณอนุทินแต่ตอนนั้นขายกัน 500-600 กระบอกไปเช็คเลขได้เลยนะแต่คนที่อนุมัติให้พุ่มเลยเนี่ยก็มาจากรัฐบาลบิ๊กตู่ปืนที่มีบนประชาชนตอนนี้ต้องไปดูแต่อนุทินถึงได้ที่เขาทำคืออะไรยุติหมดแล้ววันนี้ก็คืออะไรห้ามมีใบทั้ง2 ใบแล้วงั้นวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครในประเทศไทยเลยนะที่มีใบพกได้เพราะมันหมดแล้วนี่ก็คือผลงานของอนุทินอย่างนี้ได้ครับงั้นผมขออนุญาตให้อาจารย์โก้ได้พูดนิดนึงนะฮะ2 ประเด็นที่เขาพูด1ก่อนเรื่องของวิกฤตน้ำมันถูกต้องไหมฮะมันมาจากตะวันออกกลางเขาก็บริหารจัดการนะตอนแรกคิดว่าน่าจะโอ้โหทะลุ70-80 บาทต่อลิตรแต่มันไม่ถึงเพราะบริหารดีอะไรก็แล้วแต่2เรื่องของปืนอาจารย์โก้จะเคาน์เตอร์ยังไงไหมฮะหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นใน2 ประเด็นนี้เขาบอกนี่ไงเฮ้ยวิกฤตเข้ามาแต่รัฐบาลบริหารไงจะตอบไงประเด็นแรกก็คือว่ารัฐบาลเพิ่ง4 เดือนนะครับไม่มีความคาดหวังว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้ภายใน4 เดือนอันนั้นไม่แฟร์ถ้าเราจะ expect ว่าแก้ปัญหาภายใน4 เดือนคุณควรจะต้องไปอยู่ในโลกอื่นแต่ถึงกระนั้นก็เถอะ4 เดือนเราก็จะสามารถประเมินได้ว่าทำงานแต่ละสเต็ปแต่ละก้าวนั้นดีหรือไม่ดีขนาดไหนและการทำงานแต่ละสเต็ปแต่ละก้าวนั้นมันมีทิศทางที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลวเรื่องพลังงานนะครับก็คือปัญหาของเราที่ผ่านมาก็คือมีวิกฤตพลังงานเกิดขึ้นเพราะว่าสงครามเราก็มีเรื่องไอ้โม่งลักลอบขายน้ำมันนะครับไอ้โม่งลักลอบขายน้ำมันนี่ก็เป็นเรื่องมาหลายเดือนแล้วจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังจับไอ้โม่งไม่ได้แต่ถ้ารัฐบาลนี้จับไอ้โม่งได้ผมว่าเป็นเครดิตอันใหญ่หลวงมากสำหรับรัฐบาลถ้าจับไอ้โม่งได้แต่ยังจับไม่ได้นะครับซึ่งถ้าจับไม่ได้เนี่ยผมจะโทษรัฐบาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรับผิดชอบอยู่ที่รัฐบาลอาจจะไม่ได้ก่อปัญหารัฐบาลอาจจะไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชันแต่รัฐบาลนั้นรับผิดชอบในการแก้ปัญหายังจับไม่ได้ก็คือความรับผิดชอบของรัฐบาลและเครื่องโครงสร้างพลังงานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่มันพอพยุงอยู่ได้มันก็เรื่องเดิมๆก็คือว่าเอาเงินจากกองทุน
มาพยุงกองทุนเงินมาจากไหนเงินก็มาจากประชาชนทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนวิธีที่แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนยกตัวอย่างแรกเลยนะครับประเทศอื่นๆอย่างญี่ปุ่นอย่างอังกฤษประเทศอื่นรัฐบาลเขามีน้ำมันสำรองของตัวเขาเองรัฐบาลที่มีน้ำมันสำรองพอมีวิกฤตก็ส่งน้ำมันออกมาขายได้ในราคาถูกแต่ประเทศไทยรัฐบาลไม่มีน้ำมันสำรองที่ว่าประเทศไทยมีเป็นของเอกชนหมดเพราะฉะนั้นพอถึงวิกฤตขึ้นมาเอกชนจึงสามารถที่จะหัวกันปั่นราคาอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเดือน2 เดือนแรกของวิกฤตพลังงานเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะแก้ปัญหาจริงไปแก้ปัญหาตรงนี้แก้กฎหมายให้รัฐบาลนั้นมีน้ำมันสำรองเป็นของตัวเองอันนั้น1 2ก็คือว่าถ้าจะแก้ปัญหาโครงสร้างพลังงานนะครับทำอย่างมาเลเซียเขาคุมค่าการกลั่นที่โรงกลั่นเลยคุมไว้เลยประเทศไทยไม่มีคุมขนาดนั้นเขาคุมฟิกซ์ไว้เลยว่าคุณกำไรได้เท่านี้เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถที่จะปัดราคาได้นั่นคืออีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือทำอย่างอังกฤษนะครับทำอย่างอังกฤษก็คือว่าเอารายได้ส่วนหนึ่งของโรงกลั่นนั้นน่ะมาช่วยอุดหนุนไม่ใช่รายได้ไม่ใช่เงินจากประชาชนไม่ใช่เงินจากกองทุนเอามาจากโรงกลั่นถ้าคุณจะทำตามนอร์เวย์ก็คือรัฐวิสาหกิจนะครับของเรามีปตท.รายได้จากการขายน้ำมันทุกปีของปตท. 30% 40% เอามาไว้ให้ประชาชนใช้มันมีวิธีแก้ปัญหา108,900แต่จนถึงณปัจจุบันนี้ยังไม่เห็นวิธีแก้ปัญหาเห็นแต่วิธีอุ้มปัญหาโอเค คุณผู้ชมอุ้มปัญหาหรือไม่อุ้มไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเพราะผมต้องพักแล้วนะเดี๋ยวถ้าเปิดโอกาสให้คุณทอมได้พูดคุยต่อนะครับคุณผู้ชมยังมีอีกหลายประเด็นเรื่องของสวอีกนะครับจริงๆAI Pass ยังไม่จบนะฮะยังมีข้อมูลเพิ่มเติมของ AI Pass นะเพื่อความเป็นธรรมนะครับรวมถึงเขาบอกว่ามีคนเสนอ5 ล้านแลกกับการลบเว็บไซต์แฉคนโกงสอบท้องถิ่นจำได้ไหมฮะที่ผมบอกว่ามันมีเว็บไซต์อันหนึ่งที่เอารายชื่อของคนโกงสอบท้องถิ่นคุณทอมเอามาเลยทั้งหมดเลยยาวเลยคุณสามารถไปเช็คได้ว่าคนนี้นะคนนี้โกงเข้ามาเฮ้ยมันกลายเป็นว่ามีคนข่มขู่ได้ให้คุณเอามาเปิดเผยอย่างนี้ไม่ได้นะนู่นนี่นั่นล่าสุดมีคนเสนอ5 ล้านให้ลบเว็บไซต์นี้ทิ้งพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนนิทานเรื่องฝันดีกับตุ่มใสณโรงเรียนหมู่บ้านแห่งปัญญาน้องฝันดีลูกกระต่ายน้อยแสนใจดีหิ้วกระติกน้ำเบอร์รี่สีแดงที่ดูน่ากินมาโรงเรียนน้ำในกระติกดูน่ากินจังขอพวกเราชิมหน่อยได้ไหมน้องฝันดีกำลังจะเปิดฝากระติกแบ่งให้เพื่อนแต่เอ๊ะน้องฝันดีรู้สึกมีไข้เจ็บจี๊ดๆในลำคอแถมพอแบมือออกดูก็เห็นตุ่มใสเล็กๆกระจายอยู่บนฝ่ามือด้วยถ้าไม่ให้เพื่อนกินเพื่อนจะโกรธไหมนะแต่ถ้าให้เพื่อนกินเพื่อนต้องเจ็บคอเหมือนเราแน่ๆเลยน้องฝันดีจึงตัดสินใจเก็บกระติกน้ำเข้ากระเป๋าทันทีขอโทษนะเพื่อนๆฝันดีเป็นตุ่มใสแบ่งน้ำไม่ได้กลัวติดเชื้อไว้หายดีค่อยกินด้วยกันใหม่นะคุณครูรีบแยกน้องฝันดีไปพักผ่อนและแจ้งคุณพ่อคุณแม่ให้มารับไปหาหมอตลอด1 สัปดาห์ที่น้องฝันดีหยุดเรียนไปรักษาตัวเพื่อนๆในห้องไม่มีใครติดโรคมือเท้าปากเลยสักคนเดียวเมื่อน้องฝันดีหายดีและกลับมาโรงเรียนเพื่อนๆต่างพากันมาขอบคุณและยกย่องให้ฝันดีเป็นฮีโร่ผู้หยุดตุ่มใสของห้องเรียนนิทานเรื่องฝันดีกับตุ่มใสณโรงเรียนหมู่บ้านแห่งปัญญาน้องฝันดีลูกกระต่ายน้อยแสนใจดีหิ้วกระติกน้ำเบอร์รี่สีแดงที่ดูน่ากินมาโรงเรียน
น้ำในกระติกดูน่ากินจัง ขอพวกเราชิมหน่อยได้ไหม น้องฝันดีกำลังจะเปิดฝากระติกแบ่งให้เพื่อน แต่เอ๊ะ น้องฝันดีรู้สึกมี สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์โก้และคุณทอมนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ผมขอวกกลับไปที่ประเด็น AI Pass นิดนึงฮะเพราะเป็นประเด็นที่หลายคนกังวลนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่เขาบอกข้อมูลเนี่ยให้ระวังนะคุณแชทอะไรไปมาเนี่ยข้อมูลส่วนตัวหลุดได้นะถ้าคุยอะไรที่ล่อแหลมเนี่ยตำรวจมีโอกาสที่จะมาก๊อกก๊อกก๊อก มั่ว เคาะประตู มั่ว บ้าน มั่ว ไม่รู้มั่วหรือไม่มั่วแต่นี่ คนกลัวทำไม ไม่ It's so stupid that you would bring this I'm up telling you right now It's- that this is what people are talking about ไม่ นี่คือคนที่เขากำลังคุยกันอยู่ในสังคมอ ฐา อนไล นะ น์ ที่อยู่เป็นรายการนะ ก็นี่เขาจะสร้างความกระจ่างไงนะ อยู่ควรจะเตือนสติเลยว่า นี่ มัน ไง เป็นไปไม่ได้ นี่ไงกำลังสร้างความกระจ่างไงใจเย็นๆสิครับ ให้อ่านให้จบก่อนให้จบก่ ไม่ อน จะสร้างให้ทินเนี่ยกลายเป็นหนุ่มกัญชัยคนใหม่ไงพี่จะเป็นป้าด่าให้ไง โอเค จะไม่เป็นไรครับ ผมเป็นผมอย่างนี้แหละครับนี่แหละครับปล่อยพี่เขาไปเถอะครับนะคุณผู้ชม ดูนายอาร์มนี่เขาบอกเป็นกูรูนะ กูรู ใช่ใช่ใช่ กูรู้ไปหมด เนี่ยนี่เดี๋ยวก็โดนถล่มนะโอเคนายอาร์มโพสต์ไว้อย่าง ช นี้ อบ นะ จังเลย คุณ พว ผู้ ก ชมครับ กูรู้เนี่ย เขามีตำแหน่งเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายไอทีและวิศวกรซอฟต์แวร์ ตั้งตำแหน่งให้ตัวเองไม่นับนะ ชื่อจริงชื่อดร.ธนานนท์นายอาร์มโพสต์อย่างนี้บอกว่าแชร์กันเยอะนะเรื่อง AI Pass นี่ไม่ใช่โฆษกรัฐบาลแต่เห็นบางโพสต์ก็ไปไกลมาก ขอนิดนึงอันนี้เขาเชียร์นะ บอกเฮ้ยคุณอย่าไปไกลหนึ่งนะฮะเก็บแชทของคุณและรัฐอ่านได้ใช่หรือไม่ใช่เขาบอกว่าใช่ครับ แบบเดียวกันกับ ChatGPT ที่ OpenAI อ่านได้ อันนี้เห็นตรงกัน 2. เก็บข้อมูลไปเทรนไทย LLM เขาก็ตอบว่าใช่อันนี้เป็นเป้าหมายของโครงการอยู่แล้วเขาเลยต้องทำข้อที่1ไงใช่ไหมเก็บแชท 3. ระวังอย่าคุยอะไรที่ล่อแหลมใช่ตำรวจเคาะบ้านแน่นายอาร์มบอกตำรวจเคาะบ้านแน่เนี่ย ไม่เป็นไรพี่ไม่เถียงกับพวกกูรู้ดีกว่านะคือใครจะคิดยังไงก็ได้เนี่ยโครงการนี้กลับมาฟันดัมเมนทัลก่อน ครับ รัฐบาลแจกความรู้ รัฐบาลชัดเจนว่าถ้าคุณมาสมัครนะ อันนี้ให้ชัดเจนนะ ทุกคนเราเห็นด้วยนะ ว่าข้อมูลคุณต้องไปฝากอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่อเมริกา ครับ เขาไม่ได้หลอกคุณเลยนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจคุณถ้าคุณจะเชื่ออาจารย์คนนี้ ฮะ นะพวกกูรู้ทั้งหลายเนี่ยนะ กูรู้คนนี้ไม่ใช่กูรู้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะผมพูดมาแล้วผมพูดอีกครั้งหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์สายไอทีและวิศวกรซอฟต์แวร์ ซึ่งเขามีชื่อ ทุก เขา ค โด่ น งดังนะ ทุกคนวันนี้นะออก Facebook อะไรเขาบอกพี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มันไม่มีความหมายกับตำแหน่งเลยพี่ไม่เข้าใจไปพี่ป้าดาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะงั้นเอาให้มันชัดเจนเขาก็พูดไม่ผิดพี่ก็ให้เกียรติเขาเมื่อเขาเตือนมา ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ครับ ถ้าคุณเชื่อก็อย่าสมัคร ครับ ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ผลประโยชน์จากโครงการนี้ เพราะวันนี้ข้อมูลคุณนะจาก 3-4 ข้อที่เขาพูดมาเนี่ยพี่ถึงบอกถ้าคุณเล่น Facebook Instagram TikTok มันไปหมดแล้ว มันไปหมดแล้วนะงั้น ครับโอเค ไอ้แฟร์นะ โอเค เรื่อง THAI เนี่ย โอเค เพราะว่าทุกคนเราเห็นด้วยกันหมด ฮะ ว่าให้ความรู้ดีกว่าแจกเงิน ครับ มีปัญหาเรื่องเทียวาไหมมีปัญหาก็ไป study ตรงนี้ดู คุณจะสมัครหรือไม่สมัครเป็นสิทธิ์ของคุณเลย คุณจะเชื่อพวกกูรู้ทั้งหลายก็ยินดี หรือคุณจะบอกว่าเฮ้ย risk มันต่ำแต่ความรู้ที่จะได้มันสูง แต่พี่อยากกลับไปตรงโก้นิดนึงนะเมื่อกี้เราพูดเรื่องน้ำมันไม่เถียงนะแต่โก้พูดมาคำเดียวที่อยากให้ประชาชนเนี่ยฟังกันทุกคนเขาเพิ่งมาอยู่ 4 เดือนนะไอ้ที่โก้บอกว่าเราไม่มีน้ำมันตุนเอาไว้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีกับกระทรวงการคลังคราวนี้โทษทีพลังงานคราวนี้เลยนะรัฐหรือท่านนายกภายใน 4 เดือนเขาตุนไม่ไหวหรอกมันมาจากนโยบายที่ล้มเหลวจากทุกรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากนี้อยู่แล้วอันนี้ต้องให้แฟร์กับรัฐบาลนี้หน่อยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่ารัฐทำไมอนุทินไม่ตุนเขาเพิ่งมาอยู่ 4 เดือนอันนี้คอนเฟิร์มจากโก้2เรื่องไอโม่เนี่ยเห็นด้วยนะถ้าจับได้ก็ดี ดีฮะ ก็จับไปเลย อันนี้ก็ไม่มีใครเถียง ได้เนี่ยผมขอโอกาสให้อาจารย์โก้ได้พูดคุยนะแต่คุณผู้ชม Sky QR Code รอไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไปออนไลน์แล้วนะเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงครับอาจารย์โก้เอาประเด็นนี้ก่อน เราต้องกังวลไหมตกลงเราเชื่อใครดีฮะอันนี้ที่คุณทอมบอกจะเชื่อกูรู้หรือกูรูนะฮะคุณก็ไม่ต้องลงทะเบียนถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลงทะเบียนไป
อาจารย์โก้ลงไหมลงทะเบียนไหมอ่ะ ผมไม่ลงแต่คือท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็มีข้อมูลจากหลายด้านข้อมูลจากคุณทอม ข้อมูลจากคุณอาร์มนะครับที่โพสต์มาเมื่อกี้ท้ายสุดแล้วประชาชนก็จะต้องใช้วิจารณญาณของตนเองแต่ละคนว่าจะอยากจะไปลงทะเบียนหรือไม่อยากจะไปลงทะเบียน ถูกต้อง นะครับแต่ขอต่ออีกนิดนึงผมชอบทะเลาะกับคุณทอมต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะ ผมกับอาจารย์โก้รู้จักกันมานานมาก แล้วเราคุยกันอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหา ต่อเลยฮะ แล้วก็คือว่ากลับมาไอ้เรื่อง4 เดือนกับเรื่องน้ำมันสำรองของรัฐบาลถูกต้อง4 เดือน มันยังสำรองไม่ทันหรอก แต่ภายใน4 เดือนวิกฤตมีมา4 เดือนแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววในการ ถูกต้อง ร่างกฎหมาย ไม่เถียง ในการ ไม่เถียง ทำอะไรสัก พี่ อย่าง ถึงบอกโก้ ลย เมื่อกี้ไง ฮะ พี่ต้องบอกโก้เมื่อกี้ไง โอเค คนที่มีความรู้อย่างโก้เนี่ย ฮะ เป็นคุ้มค่ากับรัฐบาลมาก งั้นการที่เราจะมาติหรือจะมาด่านะ โอเค โดยที่โก้บอกเขาไม่ด่านะ โอเค สิ่งที่โก้ออฟเฟอร์เมื่อกี้เพื่อเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือทางออก คือทางออก คือทุกคนที่บอกรายการเนี่ย พี่เห็นแต่ทางด่า นะเอางี้ ทติ เอางี้เดี๋ยวผม งั้น เปิดโอกาสให้เดี๋ยวก่อน ให้อยากให้ทุกคนที่บอกรายการนะ บอกทางออกไม่ใช่บอกแต่ทางด่า โอเค งั้นเดี๋ยวให้คุณทอมได้ เมื่อกี้ทางออก โอกาส ดีมาก ให้ทางออกนะ เดี๋ยวอาจารย์ เออ โก้ เอา ให้ ทาง ทางอ อ อ อก ก เดี๋ยว สิ คุณผู้ชมไปออนไลน์ของเราตอนนี้เลยนะครับ ไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube และ Facebook ผมไม่เถียง เดี๋ยวเลยต่อกัน เอาเสียงธรรมดาได้ไหมวะ ของโก้ว่าเสียงผมแหลงไปไง เดี๋ยวลำโพงมันแตก คุณผู้ชมครับไปต่อกันในออนไลน์แล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับ ยังมีประเด็นเรื่องของมีคนจะให้ 5 ล้านบาท แลกกับลบเว็บไซต์ที่มีการแฉรายชื่อคนโกงสอบท้องถิ่นจำได้ไหมที่นำเสนอไป เขาบอกมี 5,000 กว่ารายชื่ออยู่ในเนี้คุณไปตรวจสอบได้เลยว่าใครโกง มีคนเสนอแล้วนะครับ 5 ล้านบาทให้ลบเว็บไซต์นี้ทิ้ง เอาไหม เจอกันในออนไลน์ครับ ขอบคุณแขกรับเชิญของผมทั้ง 2 ท่านทางทีวีก่อนนะครับ อาจารย์โก้ครับ ขอบคุณครับ พี่ทอมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับ สวัสดีครับ alright คนต้อง อ การ อนไลน์กันมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่างนี้นะฮะให้คุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติ ถ้าจะด่า ถกไม่เถียงนฮ คุณทอมนะสะกดให้ถูกนะ TOM นะ ด่ามาเลย TOM หรือว่าททหารออ่างมอม้าทอม Is that how you spell it? yeah Is that okay? ทอม where you go last night นั่นแหละฮะคุณผู้ชมสม กลับ มถ บ้านครับ คอมเมนต์เข้ามา รักเมีย อย่างนี้นะฮะไอการถกกันการเถียงกันหรือรูปแบบที่ดุดันแบบนี้ที่มีการแซงกันแล้วก็นึกออกว่าแทรกชอบผู้แทรกอันนี้คือมันจริง ๆ มันเป็น heated argument อย่างของเมืองนอกเขาก็ นี่ติดมานี่อเมริกัน ไม่ สไตล์ American style มันก็ in all fairness นะ คนเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกัน แต่จำเป็นต้องมี conversation ใช่เป็นการ แต่ พูดคุย คนไทยส่วนมากเนี่ย เวลาไม่พอใจพวกนั้นด่า ไม่ถูกใจ ทเลา อะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่มีปัญหาเลยนะคือคนเราสิ่งที่ดีที่สุดคือมีเวทีให้มองทั้งสองมุม พี่ต้องบอกว่านี่คืออยากให้คนไทยเข้าใจเฮ้ยเขามาทะเลาะกันเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ผมขออย่างเดียวในฐานะที่ผมเป็นพิธีกรรายการนี้คือให้พูดทีละคน เพราะไม่งั้นพูดแทรกกันแล้วมาฟังไม่รู้เรื่อง อ้าว I think we done that พี่ก็รอให้โก้พูดจบตลอด Yeah but sometimes you kind of like Sometimes interrupt and you know มันก็จะสนุกอ่ะไม่ใช่ก็เหมือนกับอนุทินร้องเพลงอ่ะนี่มัน DNA พี่ไง โอเคแรงโอเคครับอ่ะมีคนถามว่าน้องแว่นไปไหนพี่ทินไม่อยู่แถวนี้มั้ง น้องอะไรนะ มีแต่คนถามน้องแว่นทุกวัน น้องคืออะไรนะ ขอบคุณ น้องใครนะ มากน้องที่ใส่แว่นมีน้องคนหนึ่งเขาใส่แว่น หล่อ แล้วก็ เลย เป็นที่ชื่นชอบของ เหรอ ชาวเน็ตในนี้นะ สวยหรือหล่อ อ่ะสวยเขาบอก อยู่ไหน ว่า อะ สวยกันไม่รู้ อยู่ไหนอ่ะ น้องฝึกงานมั้งครับอ่ะยังไงฮะ พร้อมไหมพี่น้องนับมา 5 4 3 2 เอาละครับ กลับมาถกไปเถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับ ยังอยู่กันทั้ง 2 ท่านนะครับ อาจารย์โก้อาจารย์วรนัยวณิชการนะครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะคุณผู้ชมครับ รวมถึงคุณทอมเครือโสพลซึ่งเป็นนักธุรกิจนะฮะหลายคนก็ตีตราว่าคนนี้แหละคือนายแบกพรรคภูมิใจไทยนายแบกรัฐบาลแต่เขาออกตัวชัดเจนบอกว่า พรรคไม่ชอบผม พรรคภูมิใจไทยไม่ชอบผมหลายคนในพรรคไม่ชอบผม ก็เห็นชัดเจนว่าเขาออกมาด่าผมอ่ะ แต่คุณทอมพูดชัดเจนว่าไม่ได้ติดถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของขั้นตอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูไม่ชอบมาพากลแต่ต้องแฟร์ว่าไม่ใช่ด่าแบบไร้เหตุผล ไม่ใช่ด่าแบบไร้ อาจารย์โก้ทำเมื่อกี้การที่หาทางออกเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของ
energy security ใช่ไหมถูกต้องเลย ความมั่นคงทางพลังงาน ไม่เถียงเลยอ่ะคือการที่มาหารายการอย่างเงี้ยคือรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยโก้ก็รู้จักดีโก้ก็เคยไปกินข้าวกับท่านพี่ก็เป็นคนพาไปเองเขาก็ชอบโก้นะเขาเป็นคนที่โก้ต้องรับเนี่ยเขาเป็นคนที่ยินดีฟังนะเสนอสิอ่ะท่านนายกครับวันนี้เราอาจจะเพราะสงครามมันเกิดขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อสงครามยุติแล้ว energy security ของประเทศไทยจะหลุดก็เอาอย่างที่โก้เสนอเลยพี่เห็นด้วยกับการที่ทำรายการสร้างสรรค์ไงที่สุดท้ายแล้วอย่างกับเรื่อง THAI เนี่ยโก้เสนอขึ้นมาว่าต้องกลับไปเช็ค TOR เห็นด้วยเลยใช่ไหมแต่พี่ก็เสนอขึ้นมาว่าอย่าให้ไอ้ปัญหาเรื่อง TOR เนี่ยมาลบสิ่งที่ประชาชนได้คือความรู้นะหรือจะเป็นเรื่องเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องอะไรเนี่ยหัวสวใช่ไหมมีอะไร โกงสอบท้องถิ่นจะเอาโกงสอบก่อนเลยไหม เดี๋ยวอันนี้เกริ่นก่อนคุณทอมได้มีโอกาสพูดในการเกิดแล้วผมให้อาจารย์โก้ได้พูดบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะได้ไปประเด็นต่อนี่เขาพูดมาแบบนี้ตั้งตัวไม่ติดเนี่ยไม่รู้จะให้เกินเอาอะไรพูดได้ถามอะไรก็พูดได้หมดนะถามอะไรก็พูดได้หมดก็เห็นด้วยในแง่ที่ว่าด่าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรใครไม่ได้ช่วยประเทศชาติไม่ได้ช่วยรัฐบาลไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ช่วยทั้งนั้นแต่นะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนไม่ใช่แค่มีสิทธิ์แต่มีความรับผิดชอบที่จะต้องช่วยกันตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์และก็วิเคราะห์และท้ายสุดแล้วเนี่ยใครจะสามารถเสนอทางออกได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วทางออกนะครับทางออกไม่ใช่ความรับผิดชอบของประชาชนทางออกคือความรับผิดชอบของรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจสอบไปเราวิเคราะห์เราวิพากษ์เราวิจารณ์แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าอ้าวไม่เสนอทางออกด้วยล่ะเราก็จะถามกลับไปว่าแล้วเราเลือกคุณไปทำไมคุณจะต้องมีคำตอบมีทางออกให้เราสิเพราะฉะนั้นเราต้องมีโซลูชันเดี๋ยววันนี้จะเปิดโอกาสให้หาทางออกโดยคุณทอมและอาจารย์โก้กับประเด็นปัญหาที่ตอนนี้รัฐบาลเจอเอาสองเรื่องหนักๆสุดท้ายแล้วกันนะฮะเอาเรื่องแรกก่อนโอเค AI Pass ผ่านไปแล้วนะจบแล้วนะเข้าใจนะ TOR มีปัญหาสอว่าจะมีปัญหาเพราะ TOR เขียนแบบหนึ่งแล้วการสมัครก็เป็นแบบหนึ่งอันนี้ก็ไปว่ากันตามกระบวนการแต่ผมขอไปที่โกงสอบก่อนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะฮะที่มีข้าราชการท้องถิ่นเข้าไปดำรงตำแหน่งข้าราชการโดยการโกงซึ่งล่าสุดมันมีเว็บไซต์ออกมาคุณผู้ชมครับขอทวนนิดนึงครับพี่ทอมกับอาจารย์โก้จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยววิเคราะห์กันเว็บไซต์นี้ชื่อว่าไม่รอดแล้ว เก่งทิป68นะฮะขึ้นมาไหมมีไหมซึ่งทำโดยผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า Goddamn โดยก่อนหน้านี้หลังจากที่เขาเผยแพร่เว็บไซต์นี้ก็มีคนที่โกงสอบนะครับเข้ามาทักหาเขาด่าพ่อล่อแม่กันกระหน่ำเลยนะฮะขู่วันเว้นวันหรือไม่เว้นวันเลยด้วยซ้ำนะฮะขู่ทุกวันเลยนะครับขู่ทุกนาทีคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเอารายชื่อของคนที่โกงสอบเนี่ยขึ้นเว็บไซต์ทั้งหมดเลยและล่าสุดเองเขาได้โพสต์ว่ามีคนเสนอจ่ายเงินให้เขาจำนวน5 ล้านบาทเพื่อแลกกับการลบเว็บไซต์นี้ทิ้งทั้งหมดเลยเอาขึ้นมาฮะโพสต์ของคุณก็อดแดมนี่มึงลบออกได้ไหมโอเคไปเร็วเหลือเกิน5 ล้านเอาไหมเลขบัญชีตอนนี้ได้เลยคุณปิดให้ผมเดี๋ยวมันจะบานปลายผมออกให้เองรับผิดชอบไม่รู้จักตัวจริงของคุณไม่ต้องกลัวไม่รับตอนนี้คุณระวังจะไม่มีที่อยู่เขียนแบบนี้เลยนะครับนี่มาเฟียกันทั้งนั้นเข้ามาข่มขู่เขาซึ่งรายชื่อของคนโกงนะคุณทอมอาจารย์โก้มันเป็นรายชื่อที่เขาได้มาอีกทีหนึ่งถึงต้องมาที่มีการเปิดเผยกันก่อนหน้านี้นะครับเป็นรายชื่อที่ตอนนี้ถูกตั้งข้อหาว่ามีการโกงสอบเข้ามาแต่ตอนนี้มีคนจ่ายให้5 ล้านเอางี้พี่จ่ายให้10ถ้าแชร์หมดเลยเอาดิเดี๋ยวคุณทอมจะจ่ายให้10ไม่คือมันซิลลี่ไงอันนี้ไอ้ข้างขวาที่ขู่เข้ามาเนี่ยนะหนึ่งเราไม่รู้ว่าใครแต่การที่ทินเอามาออกรายการอย่างเงี้ยก็จะส่อให้ประชาชนบางกลุ่มคิดว่าเป็นคนของในรัฐบาลมาขู่หรือเปล่าใช่โดยที่ทินไม่มีที่มาที่ไปเลยแต่เพียงว่าคนก็อดแดมเนี่ยเอาข้างขวามาบอกเพื่อจะโจมตีรัฐบาลอีกแล้วบอกว่าคงก็ต้องเป็นคนทินออกทำไมต้องคิดว่าเป็นคนของรัฐบาลไม่เพราะทินออกอย่างนี้ก็มันจะชี้แล้วทำไมไม่คิดว่านี่คือคนที่อยู่ในกระบวนการก็เป็นไปได้ก็คือแต่แสดงว่าพี่ทอมกำลังจะบอกว่ามีคนในรัฐบาลโกงเหรอไม่ใช่พี่กำลังจะบอกว่าคนจะคิดอย่างนั้นเพราะวิธีที่ทินเสนอเนี่ยนะเพราะทินจะบอกรัฐบาลความหมายของพี่คือว่าถ้าคนนี้มีชื่อพวกนี้จริงนะสำหรับพี่นะออกไปเลยนะไอคนที่มาขู่ข้างเนี้ยไม่มีความหมายเลยแล้วไม่ควรจะให้เวทีเอาไอสิ่งที่ขู่เนี่ยมาอยู่เลยเพราะมันเป็นซิลลี่เราไม่รู้ใครขู่เขาอาจจะขู่ขึ้นมาเองก็ได้ก็แดมทำเองก็ได้เพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองเป็นไปได้ใช่ไหม
แต่ความหมายคือถ้าคุณก็อดแดมเนี่ยนะรักประเทศชาติจริง รักความยุติธรรมจริง มีข้อมูลจริงนะ ไม่ต้องอะไรมากก็อดแดมเดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์พี่ไปนะ081 เดี๋ยวแป๊บ 5879นะส่งข้อมูลมาไม่เดี๋ยวคุณทอมเดี๋ยวก่อน พี่จะ คุณทอม แชร์ให้ ไอ้รายชื่อเนี่ยเขามาจากทางการที่ ไม่เป็นไรไง เอา เอาพี่พูดไง เขาแค่เอามาโพสต์เฉยๆว่ามันมีใคร ไม่ต้อง บ้าง ถ้าก็อดแดมเป็นห่วงนะ เอามาให้พี่ Facebook พี่ก็ Facebook มี Facebook ได้ Facebook ได้ Facebook เอามาเลย เดี๋ยวพี่แฉเอง เอามาเลยมีจริงเอามาเลยพี่แฉเอง พี่ยืนยันกับประชาชนวันนี้ ถ้าก็อดแดมมีชื่อพวกนี้จริง ก็นี่เขาเอามาจาก เอามาให้พี่ เอามาจากไหนนะเพจโชว์ลมสตอม เอามาสิ เดี๋ยวพี่ไงพี่ยืนยันกับประชาชน ถ้าพี่ได้รับข้อมูล5,000 กว่าคน 5,000 คนนะ พี่แฉพวกนี้เลย พี่แฉเองเลย ถ้ามี แต่อย่ามีข่าวแล้วมีสร้างกระแสถ้ามันไม่จริงสักอย่าง ถ้ามีจริงเอามาพี่แฉให้ไล่คนที่ขู่นะมึงมาขู่ดิอะไรที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนไม่กลัวไอ้พวกหมาที่ขู่ผ่านทางอินเทอร์เน็ตโอเคก็แดมได้เบอร์พี่ไปแล้วนะ โทรมาเลยพี่แชร์เองเข้า Facebook พอ Facebook อะไรของพี่ชื่ออะไรของพี่ Facebook อะไรนะทอมครูซไม่จริงทอมเหรอทอมครูซไงก็ทอมเครือโสพลไงโอเค how do you spell it ยังไงทอม TOM KRUES KRUES เข้าไปเลยนะฮะอันนี้เรื่องนี้จบได้ง่ายมากมีจริงส่งมาพี่ลงให้ไอคนที่ขู่นะมึงมาขู่กูมาแต่ผมขอบอกงี้ก่อนนะเพื่ออันนี้เพื่อความเป็นธรรมให้กับตัวรายการด้วยนะครับการที่เราเพิ่มนี้มาบอกเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราจะชี้นำให้สังคมไปด่ารัฐบาลเพราะว่า1ใช่คุณทอมพูดถูกว่าพอนำเสนออย่างเงี้ยมันก็จะมีบางคนคิดได้ว่านี่ไงรัฐบาลต้องการปิดปากไงออฟเฟอร์เงิน5 ล้านแต่ผมยังไม่เคยบอกเลยนะครับว่ารัฐบาลอยู่ในกระบวนการการโกงสอบท้องถิ่นนะฮะผมไม่เคยพูดนะไม่แต่คุณก็รับไงว่าการเสนออย่างเงี้ยทำให้คนคิดได้คนคิดได้ผมไม่สามารถที่บางคนก็จบเดี๋ยวนี้จบง่ายไงก็แดมส่งมาให้พี่อยากแฉอาจารย์โกคิดยังไงประเด็นนี้อ่ะสองท้องถิ่นนี่คือยังเป็นประเด็นใหญ่ของรัฐบาลที่จะต้องจัดการมันจะเป็นประเด็นใหญ่ไปเรื่อยๆเพราะอีกนั่นแหละมันจะเป็นความผิดของรัฐบาลหรือไม่อันนั้นผมไม่ทราบแต่มันเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลนะครับและที่2 ท่านเถียงกันเมื่อกี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากถ้าเราถกกันถกไม่เถียงถกไม่เถียงที่น่าสนใจคือประเด็นก็คือว่าคุณทินเสนอข่าวขึ้นมาใช่ไหมครับคุณทอมแย้งว่าเสนอข่าวแบบนี้ดูเหมือนว่าโยนให้รัฐบาลคุณทินก็บอกว่าผมยังไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลเลยมันคือสิ่งที่เราต้องยอมรับความจริงกันว่าณตอนนี้สังคมเขาเชื่อกันว่ารัฐบาลมีส่วนไปแล้วเชื่อใช่ไหมครับเขาเชื่อจริงไม่จริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาเชื่อไปแล้วทีนี้ในเมื่อเขาเชื่อไปแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะบริหารยังไงอันนี้ผมขอคอมเมนต์ในแง่solution ดีกว่าคอมเมนต์ในแง่คืออันนี้โดยรวมนะครับนักการเมืองไทยเก่งการเมืองมากเก่งการเมืองอย่างมากแต่ผมไม่แน่ใจว่านักการเมืองไทยมีความรู้เรื่องรัฐศาสตร์มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจรัฐศาสตร์คุณจะต้องเข้าใจว่าในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบคนในสังคมจำนวนมากเชื่อว่ารัฐบาลทุจริตเชื่อนะทุจริตจริงไม่จริงไม่รู้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คืออีกนั่นแหละบริหารความน่าเชื่อถือของตัวเองบริหารความรู้สึกและความเชื่อของประชาชนบริหารด้วยข้อมูลด้วยหลักการด้วยเหตุผลด้วยการโน้มน้าวและคนที่จะบริหารสิ่งนี้ได้ดีที่สุดหน้าที่ที่จะบริหารก็คือนายกนั่นแหละออกมาบริหารสิ่งนี้แต่ไม่ใช่เพียงแค่นายกอนุทินที่ผ่านมาผมสังเกตเองไม่มีใครรู้จักไม่มีใครทำเป็นเลยในการบริหารอารมณ์และความเชื่อของสังคมเราจะถึงได้อยู่ในประเทศที่ไม่ว่ารัฐบาลยุคไหนเนี่ยก็โดนด่าเละหมดด่าจนอยู่ไม่ได้ด่าจนต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจด่าจนต้องลงถนนลงประท้วงมันเละเทะตลอดเวลาเพราะว่าคนที่ไปเป็นรัฐบาลเก่งการเมืองแต่ไม่แน่ใจว่ารู้เรื่องรัฐศาสตร์การปกครองมากน้อยขนาดไหนอันนี้เรื่องหัวเนี่ยไม่ใช่หัวนะนี่เรื่องกงสอบใช่ไหมกงสอบอันนี้ก็ต้องให้แฟร์กับรัฐบาลนิดหน่อยพอเรื่องนี้มันแฉออกมาสิ่งที่ท่านนายกทำอย่างแรกคืออะไรยุติไม่ให้มีการสอบแล้ว2เขาไปจับคน 5,000 คนนะคน 5,000 คนที่โกงเนี่ยท่านนายกเนี่ยบอกเลยนะให้ปลดตำแหน่งหมดอันนี้เป็นผลงานของคุณอนุทินนะแล้วเขาบอกเลยตรวจสอบแล้วก็ไม่ให้มีการสอบแล้ว
ไอ้ที่สอบมาเนี่ยมันมาจากอดีตเยอะมาก ก็ถึงจริงๆแล้วระบบข้าราชการเนี่ยถ้าจะมองความชิบหายเลยนะมันไม่ได้มาจากรัฐบาลนี้มันมาจากรัฐบาลรัฐประหารนะคนที่ดูแล โยนให้รัฐ ต้องโยนสิมันไม่ต้องโยนมันคือความจริงมันคือ reality ไงระบบประเทศไทยเนี่ยข้าราชการเนี่ยมันเสียหายตั้งแต่ปฏิวัติแล้วใช่ไหมแล้วก็คืออะไรก็มีทหารมาดูแลทหารคืออะไรคือข้าราชการเบอร์หนึ่งของประเทศไทยงั้นราชการเบอร์หนึ่งของประเทศไทยคือทหารเนี่ยต้องดูแลใครก็ต้องดูแลข้าราชการกันเองนะเพราะเขารู้ว่าอำนาจที่แท้จริงเนี่ยมันไปอยู่ตรงข้าราชการก็เลยมีการโกงสอบขึ้นมามีการปล่อยลายเส้นปืนขึ้นมาเยอะทำไมคนไทยเราไม่มองกลับบ้างอะว่าวันนี้คุณอนุทินเนี่ยหรือให้แฟนนะจะเป็นรัฐบาลหน้าก็ได้ต้องมารับล้างนะสิ่งที่ 20 ปีของประเทศไทยที่ประชาชนตบมือนะให้มีปฏิวัติกัน2 ครั้งอะแล้วสุดท้ายเราได้อะไรเราก็ได้สิ่งที่มันสะสมกันมาสอบการโกงองค์กรอิสระไม่แข็งแรงใช่ไหมคือถึงได้บอกว่าวันนี้คุณอนุทินเขามาอยู่เพียง4 เดือนครับต้องบอกว่าเขาพยายามแก้ปัญหาไหมเรื่องตรวจสอบเนี่ยพี่ว่าเขาแก้แล้วนะถ้าเป็นรัฐบาลถึงว่าเฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปไล่คน 5,000 คนออกนะแล้วถึงไม่เลยนะเด็ดขาดไล่ออกเลยสอบเขาไม่ต้องสอบแล้ววันนี้ถ้าจะมีการสมัครเข้าไปใหม่นะพี่ก็เชื่อว่าต้องมีอีกระบบหนึ่งแล้วที่อนุทินเขาจะชี้ออกมาแต่จะบอกคุณอนุทินไม่ทำอะไรเนี่ยไม่ได้เพราะเขา take action ทันทีนะครับแต่พี่อยากเตือนสติคนไทยไงเพราะเดี๋ยวเราจะมีเลือกตั้งอีกนะจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เวลาคนอย่างคุณวรนัยหรือพี่จตุพรหรือใครบอกเนี่ยว่าอย่าซื้อเสียงอย่างโง่อย่าขายเสียงอย่าอย่างงู้นอย่างนี้นะก็ฟังซะมั่งเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีเลือกตั้งต้องให้แฝกคุณอนุทินนี่เขาชนะ by landslide นะ landslide เลยนะเพียง4 เดือนไอ้ landslide มาด่าเพราะนี่คือนิสัยไงวรนัยเนี่ยพูดถูกต้องเลยนะในตรงที่บอกว่าสุดท้ายแล้วทุกรัฐบาลเนี่ยบริหารความรู้สึกประชาชนไม่เป็นอันนี้พี่ไม่เถียงนะถ้าพี่จะติรัฐบาลนี้อย่างเดียวนะทีมที่ห่วยที่สุดเนี่ยคือทีม PR เขาพี่ไม่เคยเจอทีมห่วยแตกเท่ากับทีมสื่อของรัฐบาลอนุทินเลยนะมันห่วยแตกซะจนทำให้มีช่องโหว่ให้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องบางเรื่องนะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้มันเซลลี่ไงงั้นพี่ไม่เถียงตรงนี้งั้นถ้าปรับปรุงตรงนี้หน่อยนะเป็นห่วงความรู้สึกของประชาชนหน่อยเนี่ยพี่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องหลายๆเรื่องก็จะไม่เป็นเรื่องขึ้นมาแต่ไอ้เรื่องสอบเนี่ยขอถามหน่อยตกลงอนุทินเขาทำถูกไหมในการที่ให้คน 5,000 คนออกเนี่ยถูกไหมก็ถูกเพราะคุณโกงคุณก็ไม่ควรจะมีตำแหน่งเขาให้ยุติการสอบถูกไหมก็ถูกจนกว่าเรื่องมันจะไปอีกขั้นหนึ่งงั้นพี่ก็ไม่ได้มองว่าเขาปกปิดอะไรเลยก็ข้าราชการที่จะสอบเข้ามารอบหน้าก็ให้รู้กันว่าจะเป็นระบบการสอบใหม่แล้วคนที่ทำผิดก็ถูกไล่ออกไปแล้วแต่ก็ฝากอย่างหนึ่งนะพี่เนี่ยเป็นคนที่บอกตลอดว่ามาเฟียที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือข้าราชการไทยนะเพราะคนพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะ33%ใช่ไหมของงบของประเทศชาติเนี่ยไปอยู่กับข้าราชการนะมันเป็นไปไม่ได้แล้วงั้นถ้าอยากเสนอโซลูชันให้คุณอนุทินนะปรับระบบข้าราชการสักทีไอเลี้ยงตั้งแต่ทำงานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ใช่ไหมเลี้ยงญาติเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียพอโดยที่มีโซลูชันให้ได้ง่ายมากเลยใครที่ได้ผลประโยชน์อยู่แล้ววันนี้ที่เขาเป็นยังไงให้ยุติแต่คนสมัครเข้าไปใหม่เนี่ยไม่ให้มีสวัสดิการพวกนี้แล้วนะแกรันตีคนสมัครน้อยลงด้วยอัตโนมัติอยู่แล้วสิ่งพวกนี้มันต้องแก้ไขปัญหาแล้วพี่ต้องเห็นด้วยกับวรนัยlet's offer up solutions ถ้าอยากแก้ปัญหาข้าราชการไทยนะคือหยุดสักทีไอระบบอะไรนะไอระบบสวัสดิการช่วยเรื่องพ่อแม่ป่วยก็สามารถใช้ได้แล้วก็อีกอย่างที่ต้องยกเลิกจริงๆคืออะไรเลื่อนตำแหน่งด้วยเวลาที่เซอร์วิสมันควรจะเลื่อนตำแหน่งด้วย ROI ด้วยการทำผลงานของคุณไม่ใช่เพราะคุณทำงานมา5 ปีก็อัตโนมัติจาก C1 เป็น C2 C3 ไอ้ระบบ C เนี่ยนะพอแล้วนะเลื่อนตำแหน่งข้าราชการด้วยผลงาน performance ถ้าคุณอนุทินแก้2 ปัญหานี้นะเรื่องข้าราชการไทยจะชัดเจนขึ้นงบประเทศไทยก็ต้องไปผลาญขนาดนี้โอเคอันนี้คือทางออกในเรื่องของการโกงสอบข้าราชการจริงๆรายละเอียดของโกงข้าราชการครั้งนี้นะครับสอบท้องถิ่นครั้งนี้มันมีรายละเอียดเยอะมากกว่านี้อีกเยอะนะครับเพราะจริงๆเนี่ยที่บอก 5,000 กว่าคนเนี่ยคือที่ตรวจสอบออกมาแล้วว่าสอแววว่ามีการโกงเพราะว่าคะแนนพอเข้าไปดูจริงๆคะแนนที่มีการประกาศกับคะแนนจริงๆมันดิฟกันอยู่ก่อนเนี้ยสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือว่าพื้นที่นายกอบตนายกอบจในพื้นที่เนี่ยของแต่ละจังหวัดของแต่ละอำเภอเขาอะต้องให้คนนี้ออก
แต่เขาไม่เซ็นออกกันเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มีข้อมูลเลยว่าเฮ้ยมึงโกงยังไง ที่ตอนนี้เป็นปัญหาอยู่นะพี่ทอมจริงๆไม่เถียง ให้ออกใช่แต่เขาไม่กล้าเซ็นไงเพราะผมบอกเฮ้ยคุณแค่บอกว่าอ้าวให้คนนี้ออกนะ เพราะว่าทุจริตแล้วเขาขอหลักฐานทุจริตยังไงยังไม่มีเลยนะเขาเลยไม่กล้าเซ็นอาจารย์โก้ก็ติดตามข่าวนี้มันกลายเป็นว่าอันนี้คือรายละเอียดเบื้องลึกโอเคแต่ผมรับฟังสิ่งที่คุณทอมพูดภาพรวมนะว่าเอาละปัญหามันเกิดขึ้นท่านอนุทินก็สั่งลงมาว่าไม่บรรจุใช่ไหมใครที่บรรจุไปแล้วผิดโกงเข้ามาก็เอาออกแล้วจะไม่สอบแล้วเดี๋ยวแก้โครงสร้างรวมถึงสวัสดิการที่คุณทอมบอกอันนี้ก็น่าฟังนะพูดถึงว่าเฮ้ยคุณก็ไปปรับซะสวัสดิการต่างๆให้มันลดลงมาเพราะมันงั้นงบประมาณแผ่นดินมันจะไม่พออาจารย์โก้มองไงครับ ขอ3ประเด็นนะครับประเด็นแรกผมชอบที่คุณทอมพูดว่าก็เขาแลนด์สไลด์มาซึ่งจริงคุณอนุทินภูมิใจไทยแลนด์สไลด์มานะครับแล้วก็อยากจะฝากข้อคิดก็คือว่า democracy มันเป็นระบบที่ you get what you deserve หมายความว่า democracy ประชาธิปไตยมันเป็นระบบสมน้ำหน้าคุณเลือกยังไงคุณก็ได้อย่างนั้น ไม่เถียง คุณเลือกยังไงคุณก็ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบมันอยู่ที่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับอันนั้นประเด็นแรกประเด็นที่2เรื่องโกงข้อสอบผมเห็นด้วยและผมชอบมากคุณอนุทินทันทีคนที่โกงพบว่าโกงปลดทันทีอันนี้ดีมากแต่อยากจะนำเสนอนะครับว่ามันไปต่อได้มากกว่านี้มันยังไม่จบมันยังไม่ถือว่าแก้ปัญหาจบเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ 5,900 กว่าคนนั่นน่ะผมเชื่อว่าไม่มีใครเป็นคนคิดริเริ่มเรื่องนี้ไม่มีใครเป็นคนที่คิดวางแผนไม่มีใครเป็นคนที่ประสานงานไม่มีใครเป็นคนที่ประสานระหว่างแต่ละหน่วยงานจนถึงมหาวิทยาลัยไม่มีใครเป็นคนที่ให้การันตีได้ว่าจะมีภูมิคุ้มกันไม่มีใครทั้งนั้นใน 5,900 กว่าคนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาจริงๆถ้ามันจบจริงๆต้องจับคดีอาญาไล่ไปจนถึง Final Boss ของขบวนการโกงข้อสอบท้องถิ่น last boss last final boss ต้อง final นะ เขาใช้คำว่า final boss ผมไม่รู้คุณเอา last boss มาจากไหน final boss จะทำ but same thing คำแปลเหมือนกัน final boss big boss เอา semantic last boss final boss same thing alright final boss โอเค alright เพราะว่าอีกนั่นแหละคงไม่มีใคร innocent บริสุทธิ์ใส่ซื่อจนกระทั่งเชื่อว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกและจะเป็นครั้งสุดท้ายมันเป็นขบวนการมาตั้งนานนะครับนั่นคือประเด็นที่2ก็คือเด็ดให้หมดประเด็นที่3ประเด็นที่เห็นด้วยกับคุณทอมอย่างมากวิเคราะห์ถูกอย่างมากปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เราเห็นณปัจจุบันและเพื่อความแฟร์รวมไปถึงรัฐบาลเพื่อไทยด้วยมันไม่ใช่ปัญหาที่อยู่ๆมันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่สะสมมา10 กว่าปีแล้วและสะสมพูดตามตรงสะสมภายใต้รัฐบาลของคุณประยุทธ์นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นทุนศูนย์เหรียญทะลักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทุนสีเทาไม่ว่าจากประเทศไหนก็แล้วแต่มาเฟียสีเทาทะลักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดนที่ปล่อยให้เขามาตั้งรกรากตั้งอนุสาวรีย์ไม่ว่าจะเป็นการที่ประเทศไทยนั้นสังคมนะครับโตจากการรอดโควิดเร็วมากแต่เศรษฐกิจนั้นโตช้าสุดในอาเซียนและโตช้าสุดในอาเซียนต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณประยุทธ์แล้วและก็การเติบโตของรัฐราชการจนกระทั่งมีเรื่องปัญหาตึกสตง.ตึกราชการที่แต่ละตึกที่จะสร้างใหม่บัดเจ็ตเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งหมดมันเกิดขึ้นในยุคลุงตู่แต่ความรับผิดชอบที่จะต้องแก้ไขปัญหาอยู่กับคุณอนุทินณตอนนี้และที่สำคัญก็คือแฝงข้อเท็จจริงคุณอนุทินก็อยู่ในรัฐบาลคุณลุงตู่รัฐบาลที่2นะครับเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบอยู่ตรงนี้4 เดือนเอง4 เดือนเขาหน่อยอยากรอดูด้วยไงอันนี้แค่แบบว่าปักธงความรับผิดชอบเห็นด้วยไม่เถียงปักธงความรับผิดชอบ4 เดือนแต่ละคนบอกว่ามันรู้สึกมันทำไมอยู่นานจังเลยว่า4 เดือนเองมันเหมือนอยู่ประมาณ 3-4 ปีแล้วคนเรานี่ก็แปลกนะก็เหมือนกับทุกคนเลยใช่ไหมตอนที่จะแต่งงานก็ตอนที่เลือกตั้งเขาก็รักเขาใช่ไหม สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับอยู่กับเมียใช่ไหม4 เดือนก็เริ่มเบื่อกันอย่าเพิ่งเบื่อคือถ้า what's the solution ไงสมมติไปเนี่ยพี่ได้ยินข่าวมาว่ามีนักวิเคราะห์คนหนึ่งใช่ไหมที่ชอบด่าคนทุกวันแล้วก็ใช้คำหยาบคายเนี่ยจะเรียกคนลงถนนอีกแล้วอะ for what เพื่ออะไร1พี่ก็อยากรู้ว่าจะมีคนไปลงไหมลงเพื่ออะไรนะคือไอการที่เรามาทะเลาะกันกลางถนนอะไรเงี้ยพี่ขอคนไทยนะถ้าเขาเรียกให้ไปลงถนนนะไม่ต้องไปนะเพราะการที่เราลงถนนทุกทีเนี่ยเราเชิญใครมาคุมอำนาจก็คือเชิญทหารกลับมามีอำนาจอยู่ดีงั้นอันเนี้ยเป็นบทเรียนที่พอกันแล้วอ่ะ enough นะ enough แล้วที่จะเอาทหารกลับมาเนี่ยนะอันที่2ที่พี่อยากคอมเมนต์ก็คือว่าอย่างที่บอกเนี่ยเราไม่เถียงเลยว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณอนุทินที่จะแก้ไขปัญหา
แต่ตอนนี้เขาต้อง prioritize การแก้ไขปัญหา มันไม่มีปัญหาอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับตอนนี้เขาปากท้องประชาชน ครับ นะวันนี้คุณสุปจีก็อยู่อเมริกา ครับ นะคุณอนุทินก็บินไปออสก็บินไปทำไมออสเตรเลีย in all fairness นะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยตอนนี้กลับมาลงทุนในประเทศไทยแล้วนะ ครับ เพราะเขามั่นใจในนายกคนนี้เวลาท่านนายกไปจับมือกับปูตินทรัมป์ Yeah. หรือออสเตรเลียมันดูดีกว่าหลายๆ คนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยแล้วยังไปพยายามจับมือกับคนพวกนี้นะพี่ไม่พูดถึงใครนะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ควรจะภูมิใจว่าเรามีนายกนะที่อย่างน้อยบนเวทีโลกเนี่ยต่างชาติเขาให้ความมั่นใจ ครับ นะก็สองเนี่ย investment เนี่ยเข้าประเทศไทยใหม่สองไอ้แฟร์นะเรื่องเขมรเนี่ยอนุทินเขาไม่กระดิกสักนิ้วหนึ่งเลยนะที่จะยอมให้อธิปไตยของประเทศชาติเนี่ยให้เขมรเอาไปเลยนะเมื่อวานก็มีคนโทรมาพี่ว่าช่วยไปคุยกับท่านนายกหน่อยได้ไหมคะ คุยเรื่องอะไรครับ ต้องการแรงงานเขมรกลับมา เพราะว่าชาวประมงไทยมีปัญหาใช่ไหมบอกไม่ต้องคุยเลยครับเรื่องนี้ถ้าระหว่างชาวประมงไทยมีปัญหากับต้องขายชาตินะท่านนายกไม่เลือกขายชาติดีกว่า วันนี้อนุทินเนี่ยไม่กระดิกสักนิ้วแล้ว UN ทำอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เขมรทำตอนนี้เขมรเนี่ยมีปัญหาเยอะนะเพราะอนุทินเนี่ยไม่กระดิกให้สักนิ้วเลยงั้นอธิปไตยประเทศไทยคุณอนุทินเขาดูแลอย่างดี การลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาก็ดีนะครับไอ้ที่คุณวรนัยพูดหรือใครพูดเนี่ยไม่เถียงมันเป็นหน้าที่ของคุณอนุทินแล้ว ที่ได้แลนด์สไลด์นะก็แปลว่าอะไรได้ความมั่นใจจากประชาชน ก็เริ่มแก้ปัญหา ก็ขอให้คนไทยใจเย็นหน่อย เพราะว่าปัญหาที่มันสะสมเนี่ยโอ้โหเรื่องข้าราชการไทยเนี่ยมันสะสมมาจากบิ๊กขออย่างเดียวพอสักทีอย่างที่แฮลกันแล้วเชิญทหารกลับมาอีกเนี่ยขอนี้ให้เป็นยุติกันสักทีเพราะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ที่สร้างความแตกแยก เพื่อสุดท้ายแล้วกรรมการคือใครทหารแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ 20 ปีที่ขยะเนี่ยสะสมมาเนี่ยข้าราชการก็มาจากขยะการปฏิวัตินะเรื่องปืนก็มาจากขยะการปฏิวัติ เรื่องจีนเทาทินพูดทุกอย่างถูกหมดเลย มาจากขยะการปฏิวัติทั้งนั้นเลย ให้โอกาสเขาหน่อย มาแก้คลีนับขยะที่ปฏิวัติสร้างมาให้กับประเทศชาติ 20 ปี ได้ครับ คุณทอมอาจารย์โก้ ครับผม สื่อสารทางการเมืองสอนวิชานี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถ้าผมจะถามอาจารย์โก้ว่าคุณทอมมาเป็นโฆษกรัฐบาลนี่เหมาะ เอาแบบตรงๆเลยคุณทอมเครือโสมพลเนี่ยโฆษกรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมหลายครั้งผมพูดว่าผมเห็นด้วยกับคุณทอม แต่ครั้งนี้ผมขอพูดว่าไม่เห็นด้วย ประเด็นไหนไม่เห็นด้วย ไม่ต้องไปโทษทีม PR ทีมโฆษกเอาจริงๆ มันอยู่คนที่เป็นผู้นำนั่นแหละ และผมพูดแบบนี้ตั้งแต่ยุคคุณแพทองทาน พูดแบบนี้ตั้งแต่ยุคคุณลุงตู่ มันอยู่ที่ผู้นำนี่แหละ โทษทีม PR มันง่ายเกินไป และพูดตามตรงเหอะโฆษกขึ้นมายืนพูดกับประชาชนเนี่ยพลังมันไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับนายกมันเทียบเท่ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของนายกก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วกันไปที่ไหน พี่อย่างนี้เนี่ย พี่จะนัดไม่พี่เห็นด้วย เดี๋ยวพี่จะนัดให้วรนัยไปเจอท่านนายกอีกทีหนึ่ง เอาละสิ นะแล้วไปบอกเขาคือ เอางี้ผมไม่ขอไปด้วย แต่ผมขอให้พี่ทอมช่วยเรียนท่านนายกว่าให้เกียรติรายการถกไม่เถียงหน่อยสักครั้งวันออนวันทำไม ไม่ใช่หน้าที่พี่ เอ้า เพราะพี่ไม่รู้จักเขาดีขนาดนั้น เอา ให้แฟร์นะครับ ท่านนายกเนี่ยเขามีภารกิจที่จะบริหารประเทศชาติเนี่ยมากกว่าเขามีเวลาจะมานั่งเก้าอี้ตรงนี้นะ แต่เป็นการสื่อสาร ไม่เพราะ ให้กับชาวบ้านเขาได้รู้ เขาก็สื่อสารอยู่ทุกวัน แล้วตอนนี้ สื่อสารแบบไม่ชัดเจนไงสื่อสารแต่ละทีก็โดนทัว เขา ร์ลง งั้นก็ไปพี่เห็นด้วยกับวรนัยไงเราก็ปรับปรุงการสื่อสารของท่านนายก แต่เขาไม่ต้องมาสื่อสารในรายการทินหรอก เพื่อมาช่วยขายน้ำปลาทิพรสเนี่ยไม่เอา น้ำปลาที่พรสผิดตรงไหน เนี่ย กับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยนะ อาหารแมว ปาก เนื้อ ท้อง ผิดตรงไหน เอาใหม่นะ ไม้บาซิลผิดตรงไหน ชาวบ้านทุกคนใช้ อุ้ยอันโอโซน ไม่ ผิดตรงไหน เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไร ตรงไหน พี่พูดเลยว่าเดี๋ยวขอทิพรสกลับบ้านนะ พี่ขอทิพรสกลับบ้านพี่ไม่ได้โทษทิพรสพี่บอกว่าเขาไม่จำเป็น แต่พี่เห็นด้วยกับวรนัยเขาจำเป็นต้องปรับปรุง ครับ วิธี personal PR อันนี้ไม่เถียงก็ดีก็เป็นการแนะนำให้ท่านนายกว่าถ้าคุณอยากให้ PR ดีขึ้น ก็ปรับปรุงและเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องบอกรายการอย่างนี้มั่ง หรือมีให้แฟนนะ ถ้าพี่ให้ทินทำนะ ไม่อยากให้มาออกรายการ คุณจะทำ one on one one on one one on one ไป one on one I'm talking about one on one me and him that's it พูดเลยเพราะเดี๋ยวท่านนายกเขาดูรายการเนี้ยบอกไปเลยว่าท่านนายกครับผมอยากขอละ ครับกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ไม่เสียงทุ่มหนึ่งเสียง
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผมทินโชคกมลกิจครับพิธีกรรายการถกไม่เถียงนะครับจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆนะครับที่ท่านจะให้เกียรติรายการถกไม่เถียงมานั่งสนทนาธรรมกับผมนะครับวันออนวันท่านกับผมเท่านั้นนะครับแล้วให้ที่ทำเนียบนะไม่ใช่ที่นี่นะเขาไม่มาที่นี่นะ เหรอเขาไม่มาสนับสนุนให้รายการคุณได้สปอนเซอร์มากขึ้นนี่ไม่แฟร์แต่ถ้าคุณอยากไปสัมภาษณ์เขาที่ทำเนียบพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะถามเขาให้ทรัมป์ไม่เคยไปรายการไหนนะทรัมป์เขาไปทำเนียบอันนี้ผมเรียกกับคุณทอมถ้าจะสัมภาษณ์นายกไปที่ทำเนียบเลยไปนั่งไขว่ห้างตรงข้ามกันจ้องตากันได้ขอใหม่ผมไม่ได้ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมยังไม่ได้บอกเลยว่าให้มาที่นี่หรือยังไงแต่ให้เกียรติแค่ท่านให้เกียรติรายการถกไม่เถียงก่อนข้อที่1ถูกไหมฮะแล้วเดี๋ยวพอให้เกียรติรายการเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีเส้นทางในการที่จะพูดคุยว่าโอเคครับท่านวันไหนที่ไหนยังไงตามที่ท่านสะดวกเลยครับอันนี้ตามที่ท่านนายกท่านดูอยู่เดี๋ยวพี่จะลองถามท่านให้ด้วยว่าพี่จะไม่บอกให้เกียรติรายการนะให้เกียรติทินกับให้เกียรติข้อมูลกับประชาชนถูกต้องไหมเพราะทินจะนำข้อมูลที่ท่านนายกอยากสัมภาษณ์มาให้ประชาชนถูกต้องไหมนี่คือสิ่งที่ทินอยากทำใช่ไหมไม่ได้เพื่อจะให้รายการทินได้เรตติ้งดีขึ้นนะแต่ทินอยากให้ท่านนายกได้คุยกับประชาชนถูกต้องใช่ไหมอยากจะให้ท่านได้อธิบายได้พูดในมุมของท่านบ้างจากปากของท่านจากใจของท่านไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวของทินที่อยากให้มีสปอนเซอร์มากขึ้นเลยถูกต้องไหมไม่เกี่ยวครับเพราะจริงๆแค่ขออย่างนี้สิคือสปอนเซอร์ที่เราได้มาไม่ได้เพราะท่านนายกอยู่แล้วถูกต้องไงงั้นพี่จะบอกว่าเพราะเราเนี่ย As my boy นี่ไงเฮ้ยท่านนายกครับทินเขาอยากไปสัมภาษณ์ท่านนายกเพื่อเป็นผลประโยชน์ให้กับประชาชนรับหน่อยโอเคนะผมอยู่มา5 ปีกว่าเราก็อยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองถึงจะเจอปัญหาต่างๆมากมายแล้วก็ฟันฝ่ากันมาทีมงานของเราทุกคนทุกแล้วขอชมนะทีมงานที่นี่น่ารักทุกคนนะครับแต่มีน้องคนหนึ่งที่บอกว่าสวยมากไม่ยอมมาวันนี้พี่ทอมมาไม่ไหวเลยนะคณะพี่ทอมมาคนนี้ต้องมานะเพราะฉะนั้นฮะท่านนายกครับขอความกรุณาท่านให้ความเมตตากับรายการเราเพราะอะไรฮะจุดประสงค์หลักเลยจริงๆเลยคืออยากจะฟังจากปากท่านนายกเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศให้โอกาสท่านได้อธิบาย1 2 3 4 5สิ่งที่ท่านรู้สึกว่าประชาชนเข้าใจผิดสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าประชาชนควรต้องได้รับรู้ว่ารัฐบาลอนุทินทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างเปิดให้ท่านวันออนวันเลยครับไม่ได้เป็นการที่ผมจะมาบัดจี้ไม่ใช่แต่จะมาถามทีละประเด็นอย่างชัดเจนว่าท่านจะแก้ไขปัญหาประเทศอย่างไรท่านจะไปทิศทางไหนยังไงท่านจะนำพาประเทศพ้นวิกฤตไปอย่างไรเรื่องอันนี้ท่านจะว่ายังไงเรื่องโกงท่านจะว่ายังไงนั่นแหละครับด้วยความกรุณาอันนี้บรณัยก็เห็นด้วยพี่เห็นด้วยแล้วดูว่าแต่พี่สัญญาทินอย่างเดียวถ้าท่านยังรับโทรศัพท์พี่อยู่นะ เดี๋ยวพี่จะโทรไปถามให้นะครับเดี๋ยวโทรมาบอกติดแต่ท่านยังอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมอยู่นิวซีแลนด์ท่านยังอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมยังอยู่กับเดี๋ยวท่านกลับมานะเดี๋ยวอย่างงั้นเดี๋ยวส่งลิงก์รายการนี้ไหมพี่เดี๋ยวพี่ส่งไปท่านดูโอเคนะขอบคุณมากเอาตัดตรงที่ทินขออย่างเดียวนะไม่ใช่มันจะได้ไม่ต้องยาวไงมันจะได้ไม่ต้องยาวตัดตรงที่ทินขอมาให้พี่อย่างเดียวเลยนะครับโอเคจัดไปคืออย่างนี้อาจารย์โก้คุณทอมเอาพูดตรงๆนะเราเคยบอกแล้วว่ามีคนตั้งคำถามบ้างนะว่าทำไมเชิญแต่ฝั่งตรงข้ามเชิญแต่พรรคประชาชนเชิญแต่คนที่จะโจมตีรัฐบาลฝ่ายค้านโจมตีรัฐบาลอย่างเดียวเลยด่าอย่างเดียวเลยวิจารณ์วิพากษ์อย่างเดียวเลยแล้วทำไมไม่เปิดโอกาสให้รัฐบาลบ้างเราเคยโดนอย่างนี้มาตลอดเราก็พยายามที่จะเชิญแต่มันพบกับความยากลำบากจริงๆไม่ใช่ไม่เชิญเพราะอยากจะเปิดบาลานซ์ไงไม่มีเอกชนอย่างพี่ที่ออกมาพูดอย่างนี้บ้างเลยไม่มีทำจริงเขากลัวโดนว่าจะโดนตีตราว่านายแบกไงแต่พี่อยากเป็นนายแบบแต่นี่เขาไม่ใช่นายแบกเดี๋ยวเขาเคยเป็นเอดิเตอร์ของ GQ นะเขาบอกเลยวันนี้พี่ใส่สูทได้หล่อมากขอบคุณมากอันนี้สูทที่ชาร์ปมากครับอันนี้ต้องยอมรับสูทที่ชาร์ปมากโอเคคือนี่ก็มาแล้วไงโอเคผมขอไปประเด็นสั้นๆแล้วกันหัวสวอันนี้จะไปยังไงต่อท่านนายกก็บอกชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลมันไม่เกี่ยวรัฐบาลเลยตอนนี้ก็ทุกอย่างก็อยู่ตามกระบวนการกฎหมายก็อยู่ที่กกต.พี่ชอบพี่วรนัยให้คำตอบหนึ่งที่สุดวันนั้นพี่ฟังอาจารย์โก้นะที่ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สุดท้ายเรามันไม่เกี่ยวเพราะมันไม่จบในรัฐบาลนี้อยู่ดีนะมันเป็นเรื่องที่เราควรจะพูดเรื่องปากท้องประชาชนเราควรจะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องสวเนี่ยถ้าดำเนินตามคดีจริงนะทันรัฐบาลนี้ไหมผมว่าถ้ารัฐบาลนี้อยู่8ปีก็ทันถ้าอยู่8ปีก็ค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้อนุทินเขาไม่ได้ปกปิดตรวจสอบก็ตรวจสอบไปนะทางโดยที่พี่มีทางออกให้นะ
ทำไมเล็งแต่ภูมิใจไทยเล็งแต่คุณอนุทินหรือเล็งแต่ตรงนี้คนที่อยู่บนเขากระโดงเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนนึกว่าบนเขาเนี่ยมีแต่ภูมิใจไทยกับคุณอนุทินอยู่นะไม่ใช่มีเป็นพันๆหลังเลยนะใช่ไหมที่พี่เข้าใจเนี่ยทำไมไม่เล่นปลาเล็กก่อนล่ะแล้วถ้าปลาเล็กโดนสักคนหนึ่งนะค่อยมาเอาปลาใหญ่ แต่วันนี้ปลาเล็กเนี่ยคุณยังไม่ไปจับเลยจับง่ายกว่านะทำไมต้องมาเล็งตรงภูมิอันนี้ที่เขากระโดงนะทำไมต้องมาเล็งเรื่องหัวสวก็เหมือนกันนะเรื่องกรรมหัวสวเนี่ยกติกาหัวสวเนี่ยถูกสร้างด้วยใครโกตอบดิใช่ก็กติกานี้ภูมิใจไทยไม่ได้สร้างขึ้นมานะกติกาสวเนี่ยถ้าจะพี่ชอบประดามากเลยใช่ไหมอะไรนะตอนนี้ชอบประดามากเลยนะกระดุมเม็ดแรกมันผิดประชาชนไปลงมติเองนะให้มีกติกาเลือกสวอย่างนี้นะในการที่ตอนนั้นมันมีประชามติใช่ไหมว่าจะเอาสวยังไงเตือนกันไม่รู้จะเตือนยังไงพี่เนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยออกไปรณรงค์เลยนะอยากคืนสิทธิ์เรื่องสวกลับไปให้กับรัฐบาลเด็ดขาดจนแล้วคนไทยออกมาเลือกตั้งยังไงคืนสิทธิ์ให้สวมันเละเทะตั้งแต่วันนั้นแล้วคนที่ตั้งกติกาเลือกตั้งกันในคืออาจารย์มีชัยไม่เกี่ยวกับอนุทินเลยนะสุดท้ายแล้วก็มีกติกาออกมาที่มันเป็นไปได้ว่าสอบไปมีการหัวแต่ถ้ามันมีกติกานี้แล้วมันสอบมีการหัวเนี่ยทุกพรรคก็หัวได้หมดเลยนะเพราะคุณรู้กฎของเกมภูมิใจไทยถ้าเกิดเขาหัวขึ้นมาจริงนะก็แปลว่าเขาเล่นเกมนี้เก่งกว่าคนอื่นถ้าเขาหัวนะแต่ก็กลับมาตอนนี้เรายังไม่รู้ใช้ขวาชัดเจนให้ระบบมันเดินไปแล้วถ้ามีข้อมูลจริงนะถ้าไม่อยากส่งไปให้คุณก๊อตแดมนะส่งมาให้พี่ไม่มีอคติเลยที่จะแฉความจริงออกมานี่คือนิสัยพี่แต่มันยังไม่มีหลักฐานไงที่โอเคที่มันเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่านะก็เขาเรียกว่าอะไร smoking กันใช่ไหมเอาให้มันจริงจังออกมาเลยยินดีแต่พี่ต้องบอกว่าเราไปโฟกัสเรื่องหัวสวเนี่ยนะโดยที่เราลืมไปหมดเลยว่าคนที่ผิดเนี่ยคือหนึ่งประชาชนที่เราไปคืนงั้นคราวหน้าคุณจะใช้สิทธิ์คุณอะไรนะวิเคราะห์ให้ดีๆอย่างที่โก้พูดเลย you get what you vote for ใช่ไหมเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ผมถามแค่ประเด็นนี้เกี่ยวกับเรื่องของสวเพื่อที่จะถามว่าคุณทอมมองยังไงกับการที่มีการลงคะแนนโหวตกัน10อันดับถูกต้องไหมฮะแล้วใส่เลขหมายถูกต้องไหมครับยกตัวอย่างเช่น8 10 15 13อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเผอิญมันมีคนที่เขียนเลขตรงกันเรียงกัน position เดียวกันแยกกันอ่ะ20 ใบอย่างเงี้ยเหมือนกันเดะฮะ the probability of that happening มันคือ1ใน 5,000 ล้าน แต่กฎมันตั้งมาอย่างนั้นนะใช่ไงแต่คุณทอมกำลังจะบอกว่าคุณทอมเชื่อว่ามันคือ coincidence หรือเปล่าหรือว่ามันด้วยความบังเอิญหรือเปล่าที่มันสามารถที่จะพี่ไม่ได้บอกว่าเป็น coincidence ไม่ coincidence พี่บอก give me the smoking gun ใช่ไหมเอามาเลยโอเค อันนี้อนุทินก็บอกว่าชัดเจนถ้า proof ได้จริงแต่พี่นึกบอกว่าดันตั้งกติกาขึ้นมาคือตลกดีไหมแสดงว่าคุณทอมกำลังจะโทษว่าไอ้กติกามันเอื้อให้ทำอย่างนี้ได้แสดงว่าทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดไม่พี่ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกแต่พี่บอกว่ากระดุมเม็ดแรกมันผิดแล้วไงในการที่คุณดันไปตั้งกติกาที่ให้มีการหัวเกิดขึ้นได้สมมุติไปว่าพรรคภูมิใจไทยเขามีการหัวจริงก็แปลว่าเขารู้เกมเขารู้กติกาดีพอว่ากติกาที่ตั้งมาเนี่ยมันอำนวยให้หน้าที่ของการเมืองคืออะไร power ต้องมีอำนาจก็เมื่อคุณร่างขึ้นมาโดยที่พี่เชื่อว่าร่างขึ้นมาเนี่ยคงคิดว่าพวกอัวที่ร่างนี่แหละคงจะได้ผลประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วพอมันเลือกตั้งสวขึ้นมาพอดีเนี่ยกลุ่มคุณมันโดนอำนาจลดไปพอดีมันก็เลยไม่ได้อำนวยเต็มที่งั้นพี่ไม่รู้เรื่องสวนะพี่ตอนนั้นพี่ไม่รู้ coincidence ไม่รู้แต่เมื่อคุณอนุทินเขาพูดชัดเจนว่าแล้วเขาก็ไม่ยุติให้การตรวจสอบนะอันนี้ให้แฟนนะคุณอนุทินเขาบอกยุติไหมไม่ยุติพี่ว่าทุกคนควรเห็นด้วยแฉ give me the smoking gun โอเคพี่ยินดีนะอย่างนี้แล้วกันขอออกรายการทินตรงนี้นะเป็นคนที่ยินดีแฉทุกอย่างที่เป็นเรื่องจริงเป็นกระบอกเสียงให้เพราะพี่ไม่กลัวเลยใครจะมาขู่พี่โอเคถ้าอย่างนี้ smoking กันความหมายคือมันเป็นการเปรียบเปรยนะคุณผู้ชมมันความหมายคือเฮ้ยก็หาหลักฐานที่มันแบบยิงชัดเจนได้เลยถูกต้องไหมฮะอันเนี้ยเท่ากันเพราะฉะนั้นอาจารย์โก้ติดตามเรื่องนี้แหละมองดูว่าไอ้เรื่องของโฆษกคือมันจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนจริงๆคือมันมีหลักฐานเส้นเงินค่อนข้างเยอะมากชัดเจนขนาดไหนก็ส่งให้กกตแล้วดูว่ากกตจะทำสำนวนยังไงนะครับแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าสโมกกิ้งกันไม่สโมกกิ้งกันเนี่ยเราต้องดูเกราะกำบังด้วยกำแพงมันหนา
มันสูงมันใหญ่มันลึกมันยาวขนาดไหน คุณทอมพูดถูกอย่างมากนะครับปัญหาทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากที่รัฐธรรมนูญของคุณมีชัยนี่แหละสร้างมาแบบนี้ดีไซน์มาแบบนี้เขาก็เลยหัวกันแบบนี้ และพูดถูกอีกคุณอนุทินเด็ดขาดมาก พบหลักฐานจริงโกงกันจริงหัวกันจริงจัดการแต่นี่ขออนุญาตเสนอทางออก ดีมาก เสนอทางออก ดีมาก ในเมื่อเราตั้งโจทย์แล้วว่าปัญหามันคือที่รัฐธรรมนูญ เอาเฉพาะเรื่องเดียวละกันเรื่องการเลือกสวหรือการลากตั้งสวถ้าปัญหาอยู่ตรงนั้น และณตอนนี้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลเสียงข้างมากชัดเจนแลนด์สไลด์เข้ามา คุณอนุทินมีอำนาจที่จะแก้ปัญหาอันนี้ด้วยการไปแก้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องสวให้มาจากการเลือกตั้งหรือยุบไปเลยเพราะฉะนั้นคุณอาจารย์โก้กำลังบอกว่าคุณอนุทินมีอำนาจณตอนนี้ คุณอนุทินมีอำนาจหาโซลูชันให้เลยแก้อย่างนี้เลยรัฐบาลเสียงข้างมากคุมสภาสสอยู่นะครับสภาสวถ้าหัวท่าน้ำเงินมีจริงก็คุมอยู่แต่นี่เราไม่รู้มีจริงหรือไม่นะใช้วิจารณ์เอาเองแต่มีอำนาจที่จะแก้ปัญหานี้ตรงจุดเลยในรัฐธรรมนูญเสนอทางออกดีได้ไหมแก้เลยการเสนอเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ให้เวลาเขานิดหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าถ้าให้แฟร์นะสิ่งที่โก้พูดเนี่ยเป็นไปได้ถ้าประชาชนผลักดันไปทางนี้เสียงของประชาชนที่จะผลักดันคุณนั้นจริงไม่ใช่คนที่ไม่ฟังนะงั้นก็ให้ประชาชนเนี่ยประท้วงเรื่องที่ถูกต้องถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดเพื่อจะเดินหน้าประเทศชาตินะก็มาร่วมมือกันร่วมใจกันประท้วงเรื่องอย่างนี้ดีกว่าอันนี้พี่เห็นด้วยเราต้องติดแฮชแท็กยุบสวกันทั้งแผ่นดินเห็นด้วยติดเลยยุบสวแต่ควรไม่คำถามเนี่ยคือควรจะมีสวหรือไม่ควรจะมีสวหรือเปลี่ยนกฎในการเลือกสวผมตรงประเด็นผมอยากให้ยุบเลยแต่ไม่เป็นไรเข้าใจ พี่เนี่ยอยากให้มีการเลือกสวที่ประชาชนมีสิทธิในการเลือกอันนี้เห็นด้วยนะประชาชนเนี่ยลืมไปอย่างอำนาจคุณเนี่ยสูงมากนะถึงเวลาแล้วเนี่ยนักการเมืองต้องฟังประชาชนนะแต่โฟกัสในเรื่องที่มันถ้าคุณคิดว่ารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่สำคัญจริงอย่างที่คุณวรนัยพูดเนี่ยตั้งเลยแฮชแท็กใช่ไหมเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเขาก็จะฟังแต่ตอนนี้มันสเปซว่าคือเรามาเป็นห่วงประชาชนเป็นห่วงเรื่องว่าอนุทินจะร้องเพลงหรือไม่ร้องเพลงมากเกินไปไงมาเป็นห่วงเรื่องอย่างนี้ดีกว่าเห็นด้วยดีเราจะร้องเพลงเราเป็นบอยแบนด์ได้ไหมเนี่ย3 คนเนี่ยทริโอไม่บอยแบนด์อะไรไงแบ็กสตรีทบอยนะมันต้อง3 คนใช่ไหมแบ็กสตรีทบอย5 คนไม่ใช่5 คนเหรอแบ็กสตรีทบอย5 คนนะฮะวันไหนร้องเพลงอะไรเป็นผมไม่ใช่สายร้องครับผมสายแดนซ์มีสายเต้นเต้นให้ดูหน่อยโอ้ยไม่มีทางครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมมอบของให้ก่อนคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งคอมเมนต์เข้ามานี่หลั่งไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินคอมเมนต์นี่เยอะท่วมคนจริงๆนะขอบคุณมากๆนะครับอ่ะพี่ทอมครับอันนี้ไม่ได้ชมนะมารายการเนี่ยเพราะอยากกินในนี้นะเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มามี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขออนุญาตต่อเลยนะฮะนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองไม่รู้พี่ทอมต้องใช้หรือเปล่านะฮะดมคนที่ฟังรายการคุณน่ะเขาต้องใช้เพราะเขาฟังคุณทอมมากเกินไปแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับคุณผู้ชมครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะฮะได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้สามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสนะฮะไม่อันนี้มีแจกไหมพี่อยากได้อะวันนี้ไม่มีครับทิพรสครับส่งมาให้ผมเลยนะ ผมจะสปอนเซอร์ให้ขอบคุณครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับชอบมากทิพรสรู้ป่ะทิพรสเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะทุกร้านอาหารไทยทั่วโลกต้องใช้ทิพรส
ถูก อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงเลย ใช่ครับไปต่อฮะคุณผู้ชมครับการเลือกอาหารแมวสักมื้อมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวๆครับอาหารแมวเหมียวๆอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวๆอร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะฮะถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับร้านอาหารแมวเหมียวอาหารแมวเหมียวๆขอบคุณมากๆครับเหมียวๆนี่ฮะมีทั้งวิตามินอ e, ีพรีไบโอติกนะฮะโอเมก้า 3 นะครับผลิตจากเนื้อสัตว์แท้นะครับขอบคุณมากๆนะครับเหมียวครับขอบคุณมากเลยนะครับ รู้จักว่าเขามีโฆษณาอเมริกาว่าไหนทันไหม เรื่องอะไรครับ เมียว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 มันโฆษณาอาหารแมว อ๋อหรือ ให้คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเมียวเมียวไปดูใน YouTube มีฮะ มีเมียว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 พี่ร้องเพลงนะ ร้องเพลงแมว กำลังหาโอกาสร้องเพลงอยู่พอดีเลย เอาอย่างนี้คุณผู้ชมห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีคุณผู้ชมครับแอปซิเรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้ทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนนะครับมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอป Sireno หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับร้าน Thai Detergent Shop ครับ Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆนะครับแอป Sireno มอบให้กับทั้ง2ท่านเลยนะครับอันนี้ใส่ในห้องน้ำนะพี่ทอม This is for you the you แน่นอนโอเคจะลองดู Good stuff ขอบคุณมากครับ Brain Tech Tri Screen คุณผู้ชมครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่แสนง่ายเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีแล้วน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Terro Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ Brain Tech Tri Screen ขอบคุณมากๆครับนี่ของดีฮะของดี Brain Tech Tri Screen จอเสริมครับแบบนี้น้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกครับต่อกันที่ละครเวทีที่ผมอยากให้คุณผู้ชมไปชมจริงๆ เสียงแหลมอีกแล้ว ต่อกันที่ละครเวทีสุดแซ่บแห่งปีครับเมืองมายา The Musical ครับการเชือดเฉือนกันระหว่างเพียงดาวกับดีนี่ฮะคุณผู้ชมเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในวงการบันเทิงขนทัพนักแสดงแถวหน้าของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคุณแพทย์สุธาสินีคุณอแมนดาออลดัมคุณเจมส์มานะฮะยังมีคุณชายชาติโยดมนะคุณหญิงรัฐาอย่างเงี้ยโอ้โหสุดๆฮะคุณผู้ชมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายนะครับจัดแสดงตั้งแต่วันที่17สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่27กันยายนนี้นะครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับอยากให้ไปชมผมชมมาแล้วสุดยอดจริงๆสนุกมันมากมันจริงๆแล้วฮะสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางเลยนะครับอยากให้ไปดูฮะอยากให้ไปดูละครเวทีมิวสิควลซึ่งมันสะท้อนชีวิตจริงของเราในหลายๆมิติเลยนะฮะแย่งผัวแย่งเมียกันวะการเมืองคือละครแย่งผัวแย่งเมียเหรอฮะก็อาจจะมีบ้างแต่มันสะท้อนเรื่องของภาพเรื่องของมายาไปดูกันไปดูกันของดีครับขอบคุณมากๆครับมาคุณทอมมีคนบอกว่าให้อ่านคอมเมนต์ให้คุณทอมฟังหน่อยไอเลวไอเลียตูนอนุทินไอหัวไออวยไม่ต้องอ่านหรอกรู้หมดอ๋ออย่างนั้นเลยใช่ไหมหรือรับรีวิวงานให้รัฐบาลไหมไม่หรอกอาจารย์รับรีวิวงานให้รัฐบาลไหมไม่ดีกว่าครับไม่ใช่ไหมคือพี่จะสอนนิสัยคนไว้อย่างหนึ่งนะว่าคนเราเนี่ยจะไม่ชอบให้คนด่าใช่ไหมที่พูดคำเดียวว่าถ้าใครด่าคุณนะแล้วคุณรับฟังความด่าของเขานะคุณกลายเป็นทาสของอารมณ์เขาทันทีนะคือเขาด่าคุณเนี่ยปล่อยไปคุณมีสิทธิ์พูดเขาก็มีสิทธิ์ด่าถ้าคุณไม่อยากให้คนด่านะง่ายมากอย่าทำอะไรเลยอย่าพูดอะไรเลยนะแต่เมื่อเขาด่าขึ้นมาแล้วอยู่ไปฟังเขานะคุณกลายเป็นทาสเขาทันทีเลยนะพี่เนี่ยชัดเจนมากพี่เป็นทาสใครเลยอยากด่าก็ด่าต้องแยกกันนะครับว่าด่ากับวิพากษ์วิจารณ์ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นท่านนายกถ้าวิพากษ์วิจารณ์ท่านควรจะรับฟังรู้แต่ผมกำลังเอาตรรกะของคุณทอมมาถูกต้องถ้าด่าอย่าไปรับฟังเพราะว่าด่าอาจจะไม่มีเหตุผลแต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์มีเหตุผลก็วอนนายกับพี่ก็เห็นคุณด้วยแล้วไงนะเราต้องแบ่งให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นสิทธิของประชาชนไทยทุกคนเป็นสิทธิของมนุษย์เลยแต่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็คือวิพากษ์วิจารณ์ให้มันถูกจุดหน่อยใช่ไหมไม่ใช่ไปกันแนกกันแหนว่า
ภรรยาจะไปใส่สร้อยเพชรพี่ตอนนี้พี่ขำไหนมากที่สุดว่าใน Facebook อ่ะที่มันจะลงว่าคนนี้นาฬิการาคาเท่าไหร่เสื้อผ้าราคาเท่าไหร่ what นะ มันก็สนุกแล้ว ก็นี่มันก็แค่สนุกนะมันไม่ Entertainment it doesn't move the needle it doesn't make things go forward นะพี่ต้องบอกว่าแต่พี่ก็ฝากคนไทยเอาไว้นะและอย่างนะถ้าคนบอกว่าคนมาชอบด่ารับหลังคุณดีเลยก็แปลว่าคุณยืนอยู่ข้างหน้าเขา ว้ายะคมมันนี่แหละคม อาจารย์โก้ว่าไงครับ ในประเด็นเรื่องของ ด่าไม่ด่าตะกะแบบนี้ ก็เอาไอ้เรื่องการด่านี่ก็เข้าใจครับไม่มีใครอยากฟังการด่าการหยาบคาย แล้วก็มองว่าไม่ควรแต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับถ้าคนเราต้องการที่จะระบายอารมณ์ด้วยการด่า มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับมันด่าดีกว่าหยิบปืนขึ้นมากราดยิง มันเป็นบำบัดจิตอันหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ผมก็เชื่อว่านายกอนุทินวุฒิภาวะสูงพอที่จะรับการวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับและเชื่อว่าวุฒิภาวะสูงพอที่จะเชิญชวนให้วิพากษ์วิจารณ์ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นนายกในระบอบประชาธิปไตยนะครับก็ต้องคำนึงถึงตรงนั้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคืออันนี้ผมพูดเชียร์นายกสุดๆเลยว่าผมอยากให้นายกเนี่ยพิสูจน์ลบคำสบประมาททุกคำทุกประโยคสบประมาทแปลว่าอะไร insult insult โอเคลบออกให้หมดพิสูจน์ให้หมดว่านักวิเคราะห์นักวิพากษ์วิจารณ์อินฟลูเอนเซอร์คอมเมนเตอร์ทุกคนเนี่ยที่ด่านายกที่ด่ารัฐบาลเนี่ยพิสูจน์ให้ชัดเจนเลยว่าทุกคนคิดผิดด่าผิดพูดผิดหมดด้วยการโชว์ผลงาน fair enough ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาคืออย่าพูดให้เวลาเลยเขาอยู่4 ปีอยู่แล้ว โอเค เวลามีอยู่แล้วเห็นได้ยัง4 ปีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรก็รอดูฮะมันเพิ่งผ่านมาแค่4 เดือนกว่าๆนะครับยังเหลืออีก3 ปีกับอีก8 เดือนอนุทิน3นี่ไม่ต้องคิดมากเลยนะไม่รู้ รอดูผมจะไม่เชื่ออะไรจนกว่าผมจะเห็นในวันนั้นนะฮะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มมีเอเจนซี่ติดต่องานให้รีวิว AI Passport แล้วนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมเขาอ่านว่าอะไรนะฮะไอมดนะฮะไอมดนะฮะคุณผู้ชมครับไอมดเป็นเพจสายไอทีนะครับออกมาโพสต์บอกนี่ไงตอนนี้เรามีเอเจนซี่ติดต่องานให้รีวิว AI Passport แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าทีมงานไม่รับรีวิวโครงการนี้ครับงั้นพี่ขอฝากเลยนะ ไฮพาสปอร์ตไอ้มั่วเนี่ยนะไอ้มดนะไอ้มั่วเนี่ยก็ถ้ามีคนติดต่อจริงแชร์มาให้เห็นเลยว่าใครติดต่อมานะมีไหมงานไอ้มดมามีไหมไอ้มดอย่าเป็นไอ้มั่วเดี๋ยวจะหาพูดลอยๆโอ้โหไม่ก็แชร์มาเลยแล้วก็ไปจัดการคนนี้แล้วไปทำดำทำไมอ่ะแชร์ส่งมาให้พี่เดี๋ยวพี่จัดการเองส่งมาเลยเดี๋ยวพี่แชร์ให้ไอ้มดพี่ไอมดส่งไปที่อินบ็อกซ์ของคุณทอมเครือโสพลเลยนะฮะเดี๋ยวพี่แชร์ให้คุณทอมโโสพลใน Facebook นะฮะนี่เขาเขียนอย่างนี้เขาบอกขอเลดการ์ดแฮชแท็กสวัสดีส่งมาเลยอยากรู้ว่าใครงานจากบริษัทจุดๆจากงาน AI Passport อันนี้พี่อยู่ข้างไอ้มดนะจะรบกวนขอเลดการ์ดนี่ไงรีวิวโปรเจกต์ AI Passport ส่งมาเลยชื่อใครวิดีโอคอนเทนต์ on Facebook or TikTok or Instagram or X ค่ะรบกวนขอ ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์โอเคไอ้มดส่งมานี่คนที่เบอร์ไม่ใช่เราเบอร์ไอมดเขาเบอร์ไม่พี่เข้าใจพี่ก็บอกว่างั้นไอมดบอกมาสิเดี๋ยวพี่แฉให้ถ้าไอมดไม่กล้าแฉพี่มันไม่กลัวเรื่องแฉอยู่แล้วโอเคซึ่งคุณไอซ์รัชนกก็ได้แชร์โพสต์ของไอมดนี่นะครับแล้วก็บอกว่าของคุณไอซ์รัชนกขึ้นมาหน่อยสิบอกว่าเข้าใจว่าทุกคนต้องทำมาหากินนะครับแต่ก็อยากให้ทราบว่าโครงการนี้มีคอร์รัปชันนี่แบบง่ายๆนี่ฮะข้อมูลที่เขาเขียนแบบนี้นะครับอาจารย์โก้ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเลยเนี่ยก็คือเดี๋ยวให้ไอ้มดติดต่อพี่ทอมติดต่อมาได้แต่นี่คือพี่ขอรับหน้าที่ด้วยนะมั้ยใครอยากให้แฉแล้วก็ไม่กลัวรู้ว่าพี่ทอมไม่กลัวโดนฟ้องพี่คนไม่มาขอเปิดบริษัทใหม่บริษัทแฉยินดีเอางี้อาจารย์โก้ไอ้จ้างแบบนี้เพื่อที่จะให้รีวิวนู่นนี่นั่นน่ะมันปกติหรือไม่อย่างไรเพราะมันตอนนี้มันก็มีบางคนที่คิดว่ามันก็ไม่ได้ปกติแล้วหรือมันก็บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยนี่เป็นโครงการรัฐนะคุณจะมาให้จ้างรีวิวแบบนี้แสดงว่าคุณมีอเจนดาแต่เอาจริงๆไอการรีวิวมันเกิดขึ้นในโลกของเราอยู่แล้วนึกออกป่ะบางคนก็มาจะคุณคิดลองรีวิวแต่ผมมีเงื่อนไขเดียวคือรีวิวคุณต้องรับให้ได้นะว่าผมพูดตามความจริงผมรีวิวให้แต่ผมจะพูดตามความจริงอะไรดีผมก็ว่าดีอะไรที่มันเป็นข้อด้อยผมก็ต้องพูดนะนั่นคือเงื่อนไขอันนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่าอาจารย์โก้มองไงคือถ้าเอกชนทำกันมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วและโดยปกตินะครับโดยปกติการจ้างรีวิวก็คือการจ้างให้อวยการจ้างให้เชียร์จ้างให้ PR นะครับแต่ทีนี้ภาครัฐนะครับก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นเพราะว่าเงินที่จ้างก็เงินของประชาชนภาษีของประชาชนอันนี้เป็นแหละไม่ต้องไปจ้างใครรีวิวแต่ภาครัฐน่ะควรที่จะมีศักยภาพความรู้เพียงพอที่จะรีวิวด้วยตัวภาครัฐเองเอางี้แล้วกัน
พูดถูกทั้งสองคนเอกชนจ้างให้รีวิวเนี่ยไม่ผิดนะที่พี่บอกพี่ยินดีแฉเลยเพราะพี่จะไม่เห็นด้วยเลย ถ้าเป็นภาครัฐขอให้จ้างคนรีวิวอันนี้ผิด เพราะไม่ใช่หน้าที่ของรัฐ ครับ มันเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะรีวิวกันเอง ครับ งั้นไอ้มดส่งมาเดี๋ยวจัดการให้ ถ้าเป็นภาครัฐจริงเดี๋ยวจะไปแฉให้เดือดเลย โอเค ยินดีไอ้มด ครับ คุณผู้ชมนี่ พี่ต้องไปแล้วพี่มี โอเค งานศพ ถ้าคุณ ไปงานศพ คอมเมนต์กันหลากหลาย ไปงานศพใครด้วย ใครฮะ หลังออกจากรายการนี้อาจจะไปงานศพของตัวเอง เอาไม่สิพี่ เอาอย่างนี้คุณผู้ชม หอมปากหอมคอกันนะฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่โหวตกันเข้ามาดูโหวตกันหน่อยได้ไหมครับ คุณอยากใช้ AI Pass TH ไหม 14% บอกว่าอยาก 86% บอกว่าไม่อยากนะฮะ อันนี้คนโหวตเข้ามาประมาณ 2,500 โหวตนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ ก็เป็นความคิดเห็นคุณผู้ชม ไม่ใช่ขอบคุณมากเพราะอะไรเพราะก็เป็นสิทธิของคุณถูกต้องไหมก็ ถูกครับ ก็ไม่ต้องเข้าไป ถูกครับ และ 14 คนที่เข้าไปก็ดีก็จะได้ของที่เขาให้มาก็ถูกต้อง คุณปอนครับ คุณปอนเขียนว่าทอมเพื่อนทิน 555 ทอมเพื่อนทิน หมายถึงทินนี่หรือทินอนุทินฮะ คนเข้าใจผิดอย่างนะ พี่เนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวๆในประเทศไทยนะ ว่า พี่ก็ไม่มีศัตรูพี่ก็คบได้ทุกพักพี่ก็คบไปกับทุกคนนะเกลียดพี่เกลียดไปเถอะ it doesn't matter เพราะผมไม่รู้จักคุณอยู่ดี โอเค เขาบรรลุแล้วบรรลุ อาจารย์โก้ทิ้งท้ายหน่อยอาจารย์โก้ทิ้งท้ายไปถึงรัฐบาลนิดนึงถ้าไหนๆก็ฝากแล้วไหนๆก็จะมีโซลูชันให้แล้วอาจารย์โก้อยากจะฝากอะไรรัฐบาลนิดนึง ก็ถ้าจะฝากก็คงพูดเหมือนเดิมกับเมื่อกี้นะครับ คือคำวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นั้น รัฐบาลควรที่จะเปิดอกรับ ครับ เพราะว่ามันคือหน้าที่ของประชาชนที่จะวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ ครับ เราไม่ควรที่จะอยู่เป็นกลางระหว่างรัฐบาลกับประชาชน ครับ เราควรจะอยู่ข้างประชาชนเพื่อที่จะตรวจสอบอำนาจของภาครัฐ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อยากจะขอสนับสนุนเชียร์อวยพรไปที่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถทำได้ให้กับประเทศไทยและประชาชนชาวไทยนั่นก็คือ พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยพูดผิดหมด โอเค โอเค พูดผิดหมด อนุโมทนา พูดผิดห ข ม อบ ด คุณทั้งสองท่านขอบ ขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณมากครับ อาจารย์ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับ ทั้งหมดนี้คือตรงไปเทียนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ